ดสปอร์ตนี้นะครับแค่เรากดเปิดโลกก็เปลี่ยนเลยทีเดียวปอร์เช่นะครับเราจะแซงด้วยโหมดอีโคไปแล้วนะ เรียงปูนไว้ให้มันแน่นเลยนะครับเวลาที่เราขับขึ้นลงหรือว่าเลี้ยวโค้งเนี่ยมันจะได้ไม่สไลด์ไปมาถอยลงไปรถคันนี้มันถอยลงไปนะครับอุ้ย ไม่ใช่เลยครับมันดึงแรงสนุกเขาละกดขึ้นแบบโอ้โหขับเข้าโค้งสนุกแล้วก็ขึ้นเขาสุดยอด จุดที่ร้อนสุดนะครับประมาณ48องศาสำหรับแสงที่ส่องไปบริเวณด้านข้างถนนเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับสวัสดีค่ะตอนนี้คุณอยู่กับช่อง CG Go ค่ะแล้ววันนี้เชงกับก๊อฟอยู่กับรถไฟฟ้า 100% MG4 Electric รุ่น X Power นะคะต้องบอกว่า MG4 เนี่ยเราเคยลองไว้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเป็นรุ่น Standard Range นะคะซึ่งคันนั้นเนี่ยก็ถือว่าประทับใจไม่น้อยนะคะวันนี้เนี่ยมาจัดตัวท็อปล่าสุดนะคะก็คือตัว X Power ซึ่งตัวนี้เนี่ยจุดเด่นที่สุดเลยก็คือเรื่องของความแรงเห็นแบบนี้นี่กวดกับซุปเปอร์คาร์ได้เลยนะคะเขาสามารถทำความเร็วเนี่ยจาก0ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง 3.8 วินาทีแรงม้าเนี่ยสูงสุดอยู่ที่435แรงม้าและแรงบิดสูงสุด600นิวตันเมตรในราคาค่าตัวแค่ล้านกว่าซึ่งราคาณวันที่22มิถุนายน2567เนี่ยจะอยู่ที่ 1,119,900 บาทนะคะแล้วก็สำหรับสีเนี่ยมีให้เลือกสีเดียวซึ่งส่วนตัวมองว่าเป็นสีที่สวยอยู่แล้วด้วยนะคะก็คือสีนี้เลยนะคะถ้าเป็น X Power เนี่ยวิ่งมาบนท้องถนนเห็นสีนี้ก็คือรู้เลยเพราะว่าถ้าเป็นรุ่น Long Range Standard Range เนี่ยจะไม่มีสีนี้ให้เลือกนะคะสำหรับเรื่องของระยะทางนะคะคันนี้เนี่ยสามารถวิ่งได้480กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะคะแบตเตอรี่ที่ให้มาเนี่ยจะเป็นลิเธียมไอออน NMC นะคะขนาด64กิโลวัตต์อเวอร์ซึ่งคันนี้เนี่ยสามารถที่จะรองรับการชาร์จเร็ว DC ได้สูงสุดที่140กิโลวัตต์และก็สำหรับการชาร์จ AC เนี่ยจะรองรับได้สูงสุด11กิโลวัตต์นะคะและสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะพา MG4 X Power เดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ขับขึ้นเขาด้วยนะคะแล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยจะมีทั้งก๊อฟขับแล้วก็เชงก็จะลองขับด้วยและขอบคุณทาง MG Thailand นะคะที่ให้เรายืมรถมารีวิวให้ได้ชมกันค่ะและก่อนออกเดินทางนะคะฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยการกดไลค์คลิปนี้กดติดตามช่อง CG Go แล้วก็สามารถกดกระดิ่งได้นะคะถ้าต้องการให้เวลาที่เรามีคอนเทนต์ใหม่เนี่ยอัปโหลดขึ้นไปเขาก็จะมีการส่งเตือนไปที่ YouTube ของคุณก่อนออกเดินทางนะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูตรงกระโปรงหลังก่อนนะว่าเราบรรทุกอะไรมาบ้างรุ่นนี้จะเป็นแมนนวลนะคะก็เปิดขึ้นไปตรงนี้นะคะก็จะมีถุงปูนนะคะถุงละ20กิโลจำนวน10ถุงก็คือ200กิโลกรัมนั่นเองนะคะจำลองสถานการณ์ว่าบรรทุกเต็มคันมีคนนั่ง 4-5 คนนี่ก็สัมภาระของพวกเรานะคะก็ถ้าไม่มีเจ้าถุงปูนเนี่ยเชงคิดว่าเก็บสัมภาระไซส์แคลรี่ออลแบบนี้ได้น่าจะได้สัก4ใบนะแน่นๆอัดกันหน่อยก็น่าจะได้4ใบก็ตอนนี้นะครับถุงปูนเนี่ยมันอยู่ข้างหลังทั้งหมด7ถุงแล้วก็อยู่ตรงที่วางเท้าของผู้โดยสารด้านหลังอีก3ถุงรวมเป็น10ถุงนะครับสำหรับการปิดกระโปรงหลังเนี่ยก็ใช้แรงเล็กน้อยนะคะแต่สำหรับคนตัวเล็กอย่างเชงเนี่ยก็ปิดได้ไม่ยากค่ะชาร์จแบตเต็ม 100% จากที่เซ็นทรัลพระราม3นะครับแล้วก็เวลาที่เราชาร์จแบตเต็ม 100% นะครับมันจะขึ้นประมาณ428กิโลเมตรแต่ถ้าลองกดปิดแอร์ดูนะครับระยะทางตรงนี้จะเพิ่มเป็น504กิโลเมตรแล้วก็คราวนี้ที่ผมชาร์จที่เซ็นทรัลนะครับชาร์จกับตู้ของ eVolt อันนี้ก็ดีนะครับเขาคิดตามปริมาณที่ชาร์จผมชาร์จไป1ชั่วโมง17นาทีได้ไฟมา8หน่วยก็77บาทแต่ถ้าชาร์จของ All Night On นะครับอันนั้นคิดเหมาเป็นชั่วโมงตอนนี้เพิ่งขับออกมาได้15กิโลเมตรนะครับอยู่บนโทเวตรงวิภาวดีก็3โมงแล้วนะครับวันนี้ตอนแรกวางแผนว่าจะออกก่อนเที่ยง สุดท้ายบ่าย3อีกแล้วนะครับวันนี้ท้องฟ้าก็สดใสนะคะมีเมฆเยอะหน่อยแล้วก็ยังเห็นฟ้าใสๆตอนนี้อุณหภูมิข้างนอกนี่ประมาณ36องศานะครับช่วงทางด่วนก่อนหน้านี้เนี่ยมีรถค่อนข้างเยอะนะคะตอนนี้ก็ค่อนข้างโล่งขึ้นหน่อยแล้วรถน้อยลงหน่อย
จะไปถึง5:40นะครับใช้เวลาเดินทาง8ชั่วโมงครึ่งแล้วก็คันนี้ชาร์จเร็วด้วยนะครับ140กิโลวัตต์เดี๋ยวดูว่าเดินทางจริงๆเนี่ยจะใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็เรื่องของค่าเฉลี่ยพลังงานด้วยนะคะที่ใช้เพราะอย่างคันนี้เนี่ยเป็นมอเตอร์คู่นะคะโดยที่เขามีการจัดการพลังงานเนี่ยถ้าขับด้วยความเร็วที่ไม่สูงและใช้โหมด Eco เนี่ยจะใช้มอเตอร์ตัวเดียวนะคะก็คือมอเตอร์ที่ล้อหลังเนี่ยทำงานการที่มีโหมดที่ใช้แค่มอเตอร์ตัวเดียวเนี่ยก็เป็นการช่วยประหยัดพลังงานนะคะแล้วก็ช่วยให้ระยะทางที่วิ่งได้เนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นเมื่อเทียบกับการใช้พลังงานจาก2มอเตอร์ก็ถือว่าเป็นข้อดีเหมือนกันนะครับในรถไฟฟ้าเนี่ยที่ผมชอบตรงที่ว่ามันสมรรถนะสูงแล้วก็ประหยัดพลังงานได้ในคันเดียวกันนะครับถ้าเราต้องการแบบขับที่ความเร็วสูงก็เปิดโหมดสปอร์ตแล้วก็ซัดเต็มที่นะครับส่วนถ้าอยากจะประหยัดก็โหมด normal โหมด eco แล้วก็แตะคันเร่งไปเบาๆความเร็ว80-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็สามารถประหยัดพลังงานได้นะครับเดี๋ยวเราดูในคันเนี้ยว่าถ้าขับแบบประหยัดเนี่ยมันจะใช้พลังงานสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็อันนี้ต้องบอกว่าในเงื่อนไขที่เราบรรทุกน้ำหนักมาด้วยอีก200 กิโลกรัมนะครับบวกกับคนนั่ง1คนคนขับอีกคนหนึ่งใช่ก็คือทั้งโหมด Eco กับ Normal เนี่ยจะใช้มอเตอร์เดียวถูกไหมในโหมด Eco ก็จะใช้เป็นมอเตอร์หลังตัวเดียวแล้วก็ในโหมด Normal ถ้าเราขับที่ความเร็วธรรมดาเนี่ย100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ได้แบบกระแทกคันเร่งลงไปก็จะยังเป็นมอเตอร์เดียวอยู่แต่ว่าในโหมด normal ถ้าเราแบบกระแทกคันเร่งลงไปแรงๆมันก็จะขับเป็นมอเตอร์คู่นะเดี๋ยวอย่างเช่นเร่งแซงเนี่ยเห็นไหมติดขึ้นมาเลยแล้วก็โอ้หลังติดเบาะเลยนะนี่แค่โหมด normal นะใช้ได้อยู่นะอันนี้ที่หน้าจอนะคะก็จะมีตัวภาพจำลองให้ดูเลยนะคะว่าณตอนนี้เนี่ยขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์เดียวหรือว่ามอเตอร์คู่ไว้เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูที่หน้าจออีกทีหนึ่งนะครับที่ความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ GPS จะอยู่ประมาณ 97-98 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ในช่วงแรกนี้นะครับเราจะขับกันในโหมด normal ที่หน้าจอกลางเนี่ยในเมนูการใช้พลังงานนะครับมันจะมีอยู่แท็บหนึ่งสถิติการใช้พลังงานเราสามารถดูได้เลยนะครับว่าตอนนี้ที่เราขับอยู่มันใช้มอเตอร์ตัวไหนบ้างอย่างเช่นตอนนี้ในโหมด normal แล้วขับในความเร็วปกตินะครับก็จะใช้เฉพาะมอเตอร์ตัวหลังขับมาได้ระยะทาง63 กิโลเมตรแล้วนะครับตอนนี้อยู่บนถนนสายเอเชียแล้วก็เรามาดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานตั้งแต่เซ็นทรัลพระราม3นะครับขับมาถึงที่นี่64 กิโลเมตรละค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 15.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรซึ่งช่วงที่อยู่บนโทเวย์ก็ใช้ความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็หลังจากเนี้ยเดี๋ยวผมจะใช้ความเร็วที่80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเปิดใช้งาน Adaptive Cruise Control แล้วก็ขับในโหมด Eco นะครับมาดูที่จอกลางเราจะเห็นที่หน้านี้นะครับที่หน้าการใช้พลังงานเนี่ยเขาจะแสดงให้เราเห็นว่าตอนนี้ใช้เฉพาะมอเตอร์ตัวหลังอยู่นะครับแล้วก็ถึงแม้จะขับในโหมด Eco ปกติถ้าเราเลือกเป็นโหมด Eco เนี่ยแอร์มันจะปรับเป็น Eco ตามนะครับที่ตรงนี้แต่ผมจะเลือกให้เป็นแอร์แบบธรรมดาไม่ต้องใช้งานแอร์เป็น Eco นะครับแล้วเดี๋ยวอีก50 กิโลเมตรถัดไปเรามาดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับแล้วก็สำหรับใน MG4X Power คันนี้นะครับตัวทริปเนี่ยเขาแยกเป็น3อันนะมี Form Start มี Accumulate อันนี้คือจริงๆมันก็คือรวมทั้งหมดนะครับสมมุติเราทริปเนี่ยเราไม่ได้กดรีเซ็ตเลยมันก็จะนับไปเรื่อยๆแล้วก็มี Form Last Charge อันนี้เวลาที่เราชาร์จแบตเตอรี่มันก็จะรีเซ็ตใหม่ให้เองเดี๋ยวผมจะใช้ค่าของตัว Form Start นะครับผมจะรีเซ็ตตัวเนี้ยโดยการกดปุ่มสี่เหลี่ยมบนนี้นะครับค้างไว้มันก็จะรีเซ็ตเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ตั้งความเร็วของ Adaptive Cruise ไว้ที่80ในขณะที่เราใช้ตัว Adaptive Cruise Control นี้นะครับก็ยังสามารถรีเจนได้ตามปกตินะครับอันนี้เดี๋ยวผมเร่งให้ดูนิดนึงก็ได้เร่งเข้าไปใกล้ๆรถคันหน้านะครับตรงนี้นะครับมีการรีเจนแล้วก็ผมเปิดรีเจนไว้ที่เลเวล1นะครับ
ใช้ความเร็วที่80กิโลเมตรต่อชั่วโมงขับมาได้ระยะทาง52กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 12.4 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรก็ถือว่าค่อนข้างประหยัดนะครับสำหรับรถ435แรงม้าแล้วเราขับในโหมด Eco เนี่ยพอเราขับโหมด Eco มันใช้มอเตอร์ตัวเดียวนะครับทำให้การใช้พลังงานเนี่ยค่อนข้างประหยัดเลยแล้วก็ดูที่กราฟการใช้พลังงานนะครับผมพยายามขับบริเวณที่รถมันโล่งไม่มีรถคันด้านหน้าเพราะฉะนั้นความเร็วก็จะทำได้แบบนิ่งๆมาเลยแล้วก็หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ความเร็วที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็120กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่าอาจจะใช้ระยะทางแค่25กิโลเมตรนะครับเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยรถก็ค่อนข้างเยอะเป็นระยะนะครับเวลาที่เราจะล็อกความเร็วอย่างเช่น100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็หาทางโล่งๆเนี่ยมันก็หายากอยู่เหมือนกันบางทีเราก็ต้องชะลอความเร็วลงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเทสเอาแค่สัก25กิโลเมตรก็พอจะได้ค่าเฉลี่ยคร่าวๆแล้วนะครับใช้ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงในโหมด Adaptive Cruise Control นะครับมาเป็นระยะทาง30กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 14.7 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรนะครับจริงๆมันจะอยู่ประมาณ 14.7 ถึง 15 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรเมื่อกี้มันจะมีช่วงที่รถเยอะๆหน่อยนะครับก็เลยต้องลดความเร็วลงแล้วก็ผมก็เลยขับเพิ่มให้เป็น30กิโลเมตรโดยรวมก็ยังถือว่าค่อนข้างประหยัดนะครับอันนี้เราใช้ความเร็วที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็วันนี้อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่36องศานะครับเรามาดูกราฟการใช้พลังงานนี่นะครับจะเห็นว่าพอเราใช้ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงกราฟมันก็จะสูงขึ้นมากว่าเดิมอันนี้คือตอนที่ใช้ความเร็ว80นะครับทีนี้สเปคของแบตเตอรี่คันนี้นะครับอยู่ที่64กิโลวัตต์ชั่วโมงถ้าเราตีว่ามันใช้ได้สัก61กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับตอนที่เราขับความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันใช้ 12.5 เอาไปหารกันดูคร่าวๆนะครับก็จะวิ่งได้480กิโลเมตรส่วนถ้าใช้ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันตีว่าเป็น15เลยก็ได้15เราเอาไปหารสัก61นะครับก็จะวิ่งได้400กิโลเมตรนิดๆนะครับซึ่งอันนั้นมันเป็นการวิ่งจนแบบแบตแทบจะเหลือ 0%ถ้าเป็นการใช้งานจริงเนี่ยเราใช้ความเร็วสักประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเราก็ขับสักระยะประมาณ350กิโลเมตรแล้วก็หาสถานีชาร์จนะครับแล้วก็ถัดไปเดี๋ยวผมลองที่ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่าขับค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับที่จะให้ความเร็วมันคงที่เนี่ยเวลาที่เราเจอรถมันก็ต้องลดความเร็วลงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานมันก็อาจจะต่ำลงในบางช่วงนะครับหลังจากที่เซต Adaptive Cruise Control เป็นความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็วิ่งมาได้ระยะทาง26กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานจะอยู่ที่ 17.6 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรนะครับดูที่ความเร็วเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่111กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะว่าดูจากข้างหน้านะครับคือมันยากมากที่เราจะขับ120ได้ตลอดทางก็ต้องใช้ความเร็วตามคันหน้าอันนี้ก็จะใกล้เคียงการใช้งานจริงนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานจริงๆมันจะอยู่ประมาณ 17.6 ถึง 18 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรนะครับสำหรับใช้ความเร็วประมาณ110 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทีนี้ผมลองให้อีก1โหมดนะครับในโหมดสปอร์ตเนี่ยมันจะเป็นการบังคับให้มอเตอร์ทำงานอยู่2ตัวนะครับดูจากกราฟิกที่ Energy Flow ตรงนี้ผมใช้ความเร็วที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยเปิด Adaptive Cruise Control เหมือนเดิมนะครับวิ่งมาได้ระยะทาง13กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 16.4 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรแล้วก็ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่95กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเอาเทียบกันกับตอนที่เราใช้โหมด Eco ตอนนั้นมอเตอร์ทำงานที่ด้านหลังตัวเดียวนะครับจะอยู่ประมาณ 14-15 ขับมาได้ระยะทาง218กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานรวมอยู่ที่ 14.7 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่79กิโลเมตรต่อชั่วโมงและตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลือ 50% นะครับบนหน้าจอเนี่ยโชว์ว่าจะวิ่งได้อีก202กิโลเมตรถ้าดูจากค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่ 14.7 แล้วเราเอาไปหารกับปริมาณความจุของแบตเตอรี่นะครับที่64กิโลวัตต์ชั่วโมงเราตีเป็นสัก60ถึง61ก็ได้มันก็จะวิ่งได้ประมาณ400กิโลเมตรก็อาจจะใกล้เคียงนะครับตรงนี้โชว์ว่า 50% ของแบตที่เหลือเนี่ยจะวิ่งได้อีก200กิโลเมตรซึ่งเราต้องวิ่งจนแบตเกลี้ยงนะครับ
ก็คร่าวๆที่ผมบอกไปเมื่อกี้คืออาจจะวิ่งสักประมาณ300ถึง350กิโลเมตรแล้วก็หาสถานีชาร์จนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมวิ่งไปอีกน่าจะไม่เกิน30ถึง40กิโลเมตรแล้วก็จะแวะชาร์จที่ปั๊ม PT ตรงเลยเลี่ยงเมืองนครสวรรค์ไป10กิโลนะครับเป็นตู้ของ Elex by EGAT กำลังไฟสูงสุด150กิโลวัตต์ตอนนี้ผมเปิดใช้งาน Adaptive Cruise Control นะครับก็เบรกแรงอยู่นิดนึงเมื่อกี้แต่ไม่กระชากนะคะนี่นะครับคือคันนี้ในโหมดตัวช่วยการขับขี่เขาจะมีให้เลือก ACC กับ TGA ซึ่งก็คือ Adaptive Cruise Control และ Traffic Jam Assist คือถ้าเราเลือกเป็น ACC ตัว Adaptive Cruise Control เนี่ยเขาจะไม่ช่วยควบคุมให้รถอยู่ในเลนนะครับมันจะไม่มีรูปพวงมาลัยนี้ขึ้นมาให้เราเลือกเป็นตัว TGA นะครับเวลาที่มันมีเส้นจราจรเนี่ยเขาจะช่วยบังคับให้รถอยู่กลางเลนแล้วก็ช่วยเราเข้าโค้งได้สำหรับในโหมดตัวเนี้ยเวลาที่เราขับตามคันหน้าแล้วติดไฟแดงหรือรถหยุดนะครับเท่าที่ผมลองมาเนี่ยถ้าหยุดยังไม่เกินสักประมาณ 10-15 วินาทีมันจะสามารถเป็น stop and go ได้เลยนะครับเรายังไม่ต้องแตะคันเร่งก็ได้รถก็จะเคลื่อนตัวตามคันหน้าไปสำหรับเวลาที่ใช้งานในเมืองรถค่อยๆเคลื่อนตัวไปก็ค่อนข้างสะดวกนะครับไม่ต้องคอยเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งใหม่เรื่อยๆข้างหน้านี้กำลังจะติดไฟแดงอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวดูตัวนี้นะครับที่เปิดใช้งาน Adaptive Cruise Control คันหน้าเขาเคลื่อนตัวไปก่อนนะครับเมื่อกี้รถยังไม่ได้ความเร็วลงมาที่0นะโอเคอันนี้0แล้วให้ดูที่เมนูตรงนี้นะครับผมกดหน้าโฮมออกมาก่อนแล้วก็เข้าที่ Vehicle Drive Assist System นะครับเนี่ยเลือกเป็น TGA นี่ผมยังไม่ได้แตะคันเร่งนะครับรถเคลื่อนตัวออกไปให้ตามคันหน้าแล้วเมื่อกี้น่าจะประมาณ 10-15 วินาทีนะครับที่รถหยุดอยู่กับที่ก็ระบบนี้ยังทำงานต่อเนื่องได้เป็น Stop and Go นะครับเดี๋ยวผมจะลองเลือกเป็น ACC ดูสังเกตที่ตรงนี้นะครับรูปพวงมาลัยมันจะหายไปแล้วมันจะเป็น Adaptive Cruise Control อย่างเดียวผมเปิดตัว TGA กลับมานะครับมาถึงที่ปั๊ม PT ตรงนครสวรรค์แล้วนะครับแล้วก็มีรถชาร์จอยู่1คันพอดีเดี๋ยวเราดูว่าจะรับกำลังไฟได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าต้องหารกันอันนี้ดูที่กล้องตอนถอยหลังนะครับสำหรับกล้องนี้คือความละเอียดยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับภาพมันจะแตกๆสักหน่อยน่าจะยังเหมือนเดิมกับตัว MG4 รุ่นธรรมดานะครับเดี๋ยวลองถอยให้ดูก็จะมีเตือนบอกระยะนะครับความห่างกับวัตถุจากที่กรุงเทพนะครับขับมาถึงตำแหน่งเนี่ยระยะทางจะประมาณ255กิโลเมตรแล้วก็สำหรับคันนี้นะครับขับมาถึงนี่แบตจะเหลือ 42% ระยะทางที่จะวิ่งได้เหลือ168กิโลเมตรซึ่งเราจะต้องขับไปที่ตากนะครับระยะทางอีกประมาณ160กิโลเมตรมันไม่พอแน่ๆเดี๋ยวผมจะไปชาร์จที่ตากให้ดูอีกทีนะครับแล้วก็สำหรับระยะทาง255กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 14.5 กิโลวัตต์ต่อ100กิโลเมตรนะครับแล้วก็ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่77กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาดูที่แอป Car Scanner นะครับผมใช้โปรไฟล์ของ MG4 รุ่นธรรมดานะครับมันก็ดูค่าได้แค่บางตัวอย่างมอเตอร์เทมคิดว่ามันน่าจะเป็นอุณหภูมิของมอเตอร์ตัวหลังนี่แหละนะครับเพราะว่าช่วงที่ขับเนี่ยอุณหภูมิก็ขึ้นไปถึง60กว่าเกือบ70ตรงนี้เป็นค่ากำลังไฟที่ใช้อยู่ตอนนี้นะครับที่เราจอดอยู่นิ่งๆแล้วก็เปิดแอร์ก็เกือบ1กิโลวัตต์อันนี้อุณหภูมิแบตเตอรี่แล้วก็ตรงนี้เป็นอุณหภูมิภายนอกนะครับตอนนี้อยู่35องศาตอนนี้เริ่มชาร์จมาได้2นาทีนะครับก็งงอยู่เหมือนกันว่าไฟเข้าอยู่แค่47กิโลวัตต์นะครับแล้วก็คันที่ชาร์จอยู่กับเราเนี่ยเป็น Good Cat ซึ่งตอนนี้แบตเตอรี่เขาก็ชาร์จได้เยอะแล้วนะครับเขาใช้อยู่แค่ประมาณไม่ถึง40กิโลวัตต์ที่เขากำลังชาร์จอยู่
ซึ่งตู้เนี่ยมัน150กิโลวัตต์แต่ตอนนี้เราชาร์จได้กำลังไฟอยู่50กิโลวัตต์นะครับหน้าตู้มันอยู่แค่50กิโลวัตต์48กิโลวัตต์แรงดัน387โวลต์กับกระแสไฟ123แอมป์อันนี้ดูที่หน้าตู้ชาร์จนะครับเราชาร์จอยู่2คันซึ่งตู้เนี่ยมันสเปค150กิโลวัตต์เอาแอมป์มารวมกันตอนนี้มันก็อยู่แค่200แอมป์นิดๆเองแต่แปลกใจว่าทำไมตอนนี้มันชาร์จได้ช้านะครับเมื่อวานผมเอาคันนี้ไปชาร์จที่ Outer Rim ตอนแบตเตอรี่ 58% ยังรับได้ที่120กิโลวัตต์อันนี้ก็ทำให้เราเสียเวลาชาร์จไปหน่อยนะครับแล้วก็ผมดูในแอปของ EV Station เนี่ยปั๊มที่มันอยู่ใกล้ๆก็ยังมีรถชาร์จอยู่2คันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมเสียเวลาชาร์จที่นี่ไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะชาร์จพอให้มันวิ่งไปถึงที่เชลรีชาร์จที่ตากได้ก็พอโอเคละตอนนี้ Good Cat เขาชาร์จเสร็จแล้วนะครับผมเลยลองย้ายมาใช้หัวชาร์จฝั่งขวาดูทีเนี้ยกำลังไฟมันขึ้นมาสูงสุดที่80กิโลวัตต์นะครับแล้วก็กระแสเนี่ยสุดอยู่แค่200แอมป์ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาจำกัดกำลังไฟไว้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันสูงสุดไม่เกิน80กิโลวัตต์เมื่อกี้ถ้าผมไม่ย้ายจากหัว1มาหัว2นะครับกำลังไฟมันอยู่แค่50กิโลวัตต์ถึงแม้คันนี้เขาชาร์จออกไปแล้วก็ตามนะครับผมเลยลองสลับมาใช้หัวนี้ดูอันนี้ก็ผิดพลาดนะครับวันนี้ยังไม่ได้เห็นกำลังไฟที่สูงของคันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูอีกทีที่ตากนะครับคือถ้ามันรับกำลังไฟได้ถึง100กิโลวัตต์เนี่ยมันก็จะประหยัดเวลาลงไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับเมื่อกี้ผมชาร์จไป10นาทีจาก42ขึ้นมาถึง 50% ซึ่งกำลังไฟเข้าอยู่แค่50กิโลวัตต์ถ้าปกติเนี่ยรับกำลังไฟถึง100กิโลวัตต์ขึ้นไปมันก็จะใช้เวลาแค่ครึ่งหนึ่งนะครับตอนนี้อย่างน้อยเราย้ายมาชาร์จหัวนี้ก็ได้กำลังไฟอยู่ที่79กิโลวัตต์นะครับใช้เวลาชาร์จที่นี่ไป17นาทีนะครับจากแบตเตอรี่42ขึ้นมาที่ 64%แล้วก็เรายังไม่ได้กำลังไฟสูงสุดของที่รถคันนี้รับได้นะครับผิดแผนไปหน่อยนะครับคราวนี้นึกว่าจะได้โชว์สมรรถนะการชาร์จเร็วชาร์จได้ตอนแรกก็50กิโลวัตต์แทบจะไม่ต่างจากชาร์จที่ PEA นะครับแล้วก็ยังดีที่เมื่อกี้ผมลองถอดแล้วเสียบหัวชาร์จใหม่นะมันเลยแรงขึ้นมาเป็น80กิโลวัตต์ไม่รู้ว่าคราวนี้ที่ตู้เขาติดลิมิตไว้หรือเปล่าเหมือนว่าจะใช้งานได้ไม่เกิน200แอมป์นะครับแต่ตอนที่ผมเอาVolvo EX30 มาชาร์จมันก็ได้ถึง130กิโลวัตต์เดี๋ยวเราไปดูที่ตากกันอีกทีนะครับว่าจะรับกำลังไฟได้เท่าไหร่ได้เลยเพราะว่ายังไงระหว่างทางเนี่ยต้องมีแวะชาร์จอีกรอบอยู่แล้วตอนนี้นี่ก็เมฆครึ้มดำมาแล้วนะคะเมื่อกี้ฝนโปรยลงมานิดๆ เราก็รีบขึ้นรถนะเมื่อกี้ก่อนที่ฝนจะลงใช่แต่มุ่งหน้าไปข้างหน้าเนี่ยดูเมฆจะน้อยกว่าที่เราอยู่ตอนนี้นะคะมันก็อาจจะรอดก็ได้เดี๋ยวต้องมาดูกันต่อว่าจะเจอฝนไหมตรงนี้เป็นปั๊มบางจากก่อนที่จะถึงจังหวัดตากประมาณ12กิโลเมตรนะครับพอดีผมเห็นในแอป Level Charge เนี่ยที่นี่มีสถานีชาร์จด้วยนะครับแต่เขาไม่ได้บอกว่ามันชาร์จได้กี่กิโลวัตต์แล้วมันก็จะเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับที่เปิด24ชั่วโมงส่วนวันธรรมดาเนี่ยจะเปิดหลัง4ทุ่มเดี๋ยวผมแวะมาลองดูที่นี่สักหน่อยนะครับว่ามันชาร์จได้ที่กี่กิโลวัตต์ตอนแรกก็ว่าจะตรงไปที่เชลรีชาร์จเลยนะครับแต่ว่ามาลองเซอร์เวย์ดูสักหน่อยนะอันนี้กล้องตอนกลางคืนนะครับก็เรียกว่าพอดูได้นะครับไม่เร็วนะคะไม่ได้มี noise ชัดๆแต่ว่ามันไม่ละเอียดจะเห็นว่ามันจะแตกๆอยู่ภาพอาจจะไม่ได้คมชัดแต่ว่ายังมองเห็นว่าเป็นยังไงใช้งานได้จริงอยู่ตรงนี้มีเขียนบอกไว้นะครับว่า120กิโลวัตต์โอเคถ้าอย่างนั้นเรายังไม่ต้องชาร์จที่นี่ดีกว่านี่นะครับจะมีช่วงเวลาเปิดปิดอยู่ตรงนี้เสาร์อาทิตย์เปิด24ชั่วโมงถ้าเป็นจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย
จะเปิดเวลาเที่ยงคืนถึง7 โมงเช้าแล้วก็4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับจริงๆมันก็น่าจะเป็นตั้งแต่เนี่ย4 ทุ่มถึง7 โมงเช้าตู้นี้เมื่อกี้ผมดูรอบๆแล้วนะครับเขาไม่มีตัวเพลทที่เป็นสเปคแปะบอกไว้นะครับว่ามันจ่ายสูงสุดได้กี่แอมป์โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อที่เชลรีชาร์จจังหวัดตากเลยนะครับไปลองกับตู้180กิโลวัตต์คือถ้าที่เนี่ยเขาเปิดแบบทุกวันแล้วก็24 ชั่วโมงนะมันก็จะดีเลยเป็นอีกที่หนึ่งที่ชาร์จได้120กิโลวัตต์นอกจาก Elex แล้วมาถึงที่ปั๊มเชลแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะชาร์จกับตู้ของเชลรีชาร์จโล่งๆนะครับวันนี้โล่งๆเลยเมื่อกี้ตอนที่ผ่าน Elex by EGAT ก็อยากแวะนะครับถ้าเราแวะที่นั่นมันจะมีมินิมาร์ทด้วยที่เชลสาขานี้นี่เสียดายว่าไม่มีร้านมินิมาร์ทเลยนะครับระยะทางรวมเนี่ย420กิโลเมตรแล้วก็แบตเราเหลือ 12% นะครับเมื่อกี้ตอนที่แบตเหลือ 13% เนี่ยจะมีข้อความเตือนขึ้นมานะครับว่าแบตเหลือต่ำแล้วนะครับแล้วก็มาดูระยะทางที่เราขับมาจากที่ชาร์จล่าสุดจังหวัดนครสวรรค์นะครับมา165กิโลเมตรแบตจาก 63% ลดลงมาเหลือที่ 12%ระหว่างทางผมก็มีขับ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมาดูที่คาร์สแกนเนอร์สักหน่อยนะครับตอนนี้อุณหภูมิมอเตอร์อยู่ที่52องศาใช้เวลา40วินาทีนะครับกำลังไฟเนี่ยขึ้นมาถึง126กิโลวัตต์เดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะไปอยู่สุดที่เท่าไหร่ตอนนี้มันไม่เพิ่มขึ้นแล้วนะครับคิดว่าน่าจะอยู่แถวๆประมาณ130กิโลวัตต์นี้นะครับเดี๋ยวปล่อยไว้สักพักแล้วค่อยดูอีกทีนึงว่ามันจะสูงกว่านี้หรือเปล่าเดี๋ยวพาดูอุณหภูมิรอบคันนะครับเริ่มจากที่ด้านหน้ารถก่อนอันนี้บริเวณกระโปรงหน้านะครับอุณหภูมิสูงสุดก็อยู่ประมาณ52องศาสังเกตที่จุดแดงๆกับจุดสีฟ้านะครับสีน้ำเงินเนี่ยมันจะเป็นอุณหภูมิต่ำสุดแล้วก็สีแดงเป็นอุณหภูมิสูงสุดส่วนกากบาทสีขาวตรงกลางก็จะเป็นอุณหภูมิตรงที่กากบาทมันชี้ไปนะครับในส่วนนี้ก็คือแบตเตอรี่12โวลต์ตรงนี้ก็มีลมร้อนระบายออกมานิดหน่อยนะครับไม่ได้มีลมออกมาแรงแล้วก็ดูกริลบริเวณด้านหน้าเราจะมองเข้าไปเห็นแผงรังผึ้งด้านในนะครับอุณหภูมิก็อยู่ประมาณ49องศานะครับที่ร้อนสุดพาดูรอบๆคันนะครับตอนนี้แบตเตอรี่ 49% นะครับกำลังไฟดรอปลงมาเหลือ108กิโลวัตต์แล้วเราชาร์จมา11นาทีนะครับแต่ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะอุณหภูมิแบตเตอรี่เนี่ยเริ่มสูงขึ้นแล้วผมเอาไปชาร์จที่อัลทวิมมาครั้งหนึ่งเนี่ยตอนที่แบตเตอรี่ 58% มันยังรับได้120กิโลวัตต์อันนี้มันเหลือ108กิโลวัตต์แล้วก็น่าจะเป็นเพราะเรื่องอุณหภูมิแบตเตอรี่ที่มันสูงขึ้นนะครับพอเข้ามาดูที่ในรถนะครับ
อุณหภูมิแบตเนี่ยมันอยู่ที่ 18.5 องศาอันนี้ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะครับเวลาที่เราชาร์จแบตอุณหภูมิตัวเนี้ยมันดันลดลงแต่เวลาที่ขับมันก็เพิ่มขึ้นมาซึ่งจริงๆตอนเนี้ยแบตเตอรี่มันกำลังไฟเข้าช้าลงแล้วอ่ะอุณหภูมิแบตมันน่าจะต้องสูงนะครับส่วนหนึ่งก็คือโปรไฟล์ตัวเนี้ยมันไม่ใช่ของMG4X Power นะครับเป็นโปรไฟล์ของ MG4 ตัวรุ่นธรรมดาแล้วก็ก่อนหน้านี้ผมดูตัวค่าเนี่ยที่เขามีให้นะครับมันก็จะเพี้ยนหน่อยผมเลยคิดว่าตัวอุณหภูมิแบตมันจะใช้งานได้แต่ว่าตอนนี้มันก็ดูแปลกๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูเราลองมาดูตรงนี้นะครับที่อุณหภูมิแบตต่ำสุดกับสูงสุดที่นี่แสดงว่าตรงนี้ใช้ได้ตอนเนี้ยอุณหภูมิแบตเตอรี่ที่สูงที่สุดมันขึ้นไป46องศานะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นใช้ค่าเนี่ยไปโชว์แทนอันเมื่อกี้ดีกว่าเนี่ยต่ำสุดมันก็อยู่ที่46องศาแสดงว่าค่าแบตตัวเมื่อกี้มันใช้ไม่ได้นะเดี๋ยวเราไปแก้ตัวค่าแบตก่อนนะครับโอเคครับตอนนี้เราเห็นอุณหภูมิแบตเตอรี่ที่สูงที่สุดแล้วนะครับมันขึ้นไป46องศาแล้วก็ตอนเนี้ยแบตเตอรี่ 56% กำลังไฟอยู่ที่90กิโลวัตต์แล้วเดี๋ยวเรามาดูตรงกำลังไฟที่รับได้ตอนนี้นะครับคือที่แบตเตอรี่ 60% เนี่ยกำลังไฟยังอยู่ที่80กิโลวัตต์ก็ถือว่ายังไม่ช้านะครับแล้วก็ตอนนี้เราน่าจะชาร์จมาประมาณสัก15นาทีก็ถือว่าใช้เวลาน้อยนะครับจริงๆตรงที่นครสวรรค์ถ้าไม่ผิดพลาดนะแล้วเรารับกำลังไฟได้ระดับ100กิโลวัตต์ที่นั่นเราอาจจะใช้เวลาชาร์จแค่ประมาณ7นาที8นาทีแล้วเราก็ขับมาที่นี่นะครับหรือถ้าเอาชัวร์ชาร์จที่นครสวรรค์10นาทีแล้วก็วิ่งมาที่ตากนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ขับมาเหลือแบต 12% มันก็ดูน้อยๆไปหน่อยนะครับอันนี้ผมเปิดไฟกระพริบไว้แล้วก็ที่ด้านหน้านะครับด้านหน้าเนี่ยตัวโคมไฟก็ยังเหมือนกับรุ่นปกตินะครับดูใกล้ๆนะครับตัวไฟเขาเนี่ยจะส่องมาจากด้านล่างแล้วก็สะท้อนที่รีเฟล็กแล้วค่อยส่องออกไปด้านหน้านะครับโดยรวมเนี่ยถือว่าค่อนข้างสว่างดีเลยนะครับคราวก่อนที่ใช้ตัว MG4 รุ่นปกติผมว่าไฟมันก็สว่างดีแต่ว่าตอนนั้นน่ะเขาตั้งให้มุมมันก้มไปหน่อยแต่คันนี้รู้สึกว่ามุมกำลังดีเลยนะครับที่ขับมาเดี๋ยวหลังจากเนี้ยตอนที่ขับไปทางลำปางเดี๋ยวถ่ายให้ดูไฟหน้านะครับด้านล่างนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวนะครับที่จะกระพริบอยู่ตรงนี้แล้วก็ในส่วนของกริลนะครับคันเนี้ยมันจะเป็น Adaptive Grill สามารถเปิดปิดอัตโนมัติได้เนี่ยถ้าเขาต้องการรับลมที่เข้าไประบายความร้อนก็จะเปิดช่องตรงนี้ไว้นะครับสีนี้ตอนกลางคืนกับตัวพวกสีดำที่เป็นสีกลอสนะครับดำเงาเนี่ยก็สวยดีนะครับดูสปอร์ตดีดูทรงจากด้านข้างเนี่ยรูปทรงนี้โฉบเฉี่ยวดีเลยนะครับแล้วก็ไฟบริเวณพอร์ตชาร์จนะครับ1ดวงเนี่ยแทนแบตเตอรี่ 25% นะครับถ้ามันติดครบ4นี่ก็คือ 100%อันนี้บริเวณไฟด้านท้ายนะครับตรงนี้ก็จะมีไฟที่เป็นดีไซน์ของเขาแล้วก็ด้านใต้เนี่ยด้านใต้ก็จะมีไฟอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับกลับมาดูตัวเลขที่หน้าตู้นะครับตอนนี้ที่แบตเตอรี่ 67% เราใช้เวลาชาร์จมา20นาทีกำลังไฟยังอยู่ที่70กิโลวัตต์นะครับยังถือว่าเร็วอยู่นะแล้วก็เราได้ไฟมาแล้ว34กิโลวัตต์อเวอร์นะครับถ้าดูจากค่าเฉลี่ยที่เราใช้มาคร่าวๆเนี่ยยิ่งช่วงหลังที่ขับความเร็วสูงขึ้นนะครับมันจะไปสักแถว17ถึง18กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรอย่างน้อยเนี่ยตัวเลขตรงนี้ควรจะขึ้นไปถึงสัก40นะครับเพราะว่ามันรวมพวกค่า loss ระหว่างชาร์จด้วยตัวเลข35ที่เราเห็นโชว์อยู่ตรงเนี้ยมันไม่ได้เข้าไปที่แบตเตอรี่ทั้งหมดนะครับซึ่งอย่างเช่นตอนเนี้ยผม
จอดรถแล้วก็เปิดแอร์อยู่ด้วยมันก็มีไฟที่ไปเลี้ยงให้แอร์แล้วก็ระบบระบายความร้อนด้วยนะครับบริเวณประตูนะครับด้านข้างคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยจะมีเพลทตรงนี้แปะด้วยนะเป็นไฟด้วยนะครับ MG4 Electric พอเราเปิดประตูไว้สักพักมันก็ดับลงไปนะครับแล้วก็มาดูที่ในรถนะครับตอนนี้คันนี้ดีอย่างหนึ่งนะครับมีบอกด้วยว่าพอร์ตชาร์จเรายังไม่ได้ปิดนะครับก็คือสมมุติว่าลืมปิดเนี่ยขึ้นมาบนรถต้องเห็นอันนี้ก่อนแน่ๆแล้วก็ตอนนี้ที่หน้าจอรถนะครับเราดูผ่านคาร์สแกนเนอร์ก็ได้มันจะตรงกันนะครับกำลังไฟเนี่ยอยู่ที่63กิโลวัตต์นี่นะครับให้ดูเนี่ยประมาณ63กิโลวัตต์เท่าๆกันกลับมาดูที่คาร์สแกนเนอร์นะครับตอนเนี้ยกำลังไฟอยู่63กิโลวัตต์แรงดันอยู่418กระแสไฟ150แอมป์นะครับอุณหภูมิแบตเตอรี่ตอนนี้ลดลงมาเหลือที่44องศาถ้าดูจากระยะทางที่ขึ้นตอนนี้ในโหมดสปอร์ต266กิโลเมตรก็น่าจะเริ่มใกล้เคียงแล้วนะครับแล้วเรากลับไปดูที่โหมด Eco Eco ขึ้นมาเป็น312กิโลเมตรแล้วนะครับผมอาจจะชาร์จสักขึ้นไปถึงสัก350หรือประมาณ 80% น่ะตอนนี้แบตเตอรี่มันยังรับกำลังไฟได้ที่60กิโลวัตต์ยังถือว่าไม่ช้าก็ชาร์จไปก่อนนะครับเดี๋ยวเวลาที่เราขับหลังจากเนี้ยเผื่อว่าอยากขับเร็วจะได้ไม่ต้องห่วงเรื่องแบตเตอรี่มันจะไปไม่ถึงนะครับก็60กิโลวัตต์นี่ยังปล่อยชาร์จไปก่อนได้นะครับตอนนี้ชาร์จมาได้30นาทีนะครับแบตเตอรี่เราขึ้นมาที่ 84% เดี๋ยวผมชาร์จให้ถึงแค่ 85% ก็พอแล้วนะครับคิดว่าแบตที่เราชาร์จมาตอนนี้น่าจะขับไปได้ถึงอยู่นะครับถ้าดูแล้วมันจะไม่ถึงจริงๆเราแวะชาร์จแถวลำปางก็ได้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่ขับมาจากนครสวรรค์นะรู้สึกว่ารถคันนี้ขับสนุกใช้ได้เลยนะครับเวลาเราขับทางไกลเนี่ยระยะทางตอนนี้ขึ้นมาเป็น305กิโลเมตรในสปอร์ตโหมดนะครับทีนี้ถ้าเรากดกลับไปที่อีโคโหมดตัวเลขขึ้นมาเป็น355กิโลเมตรแล้วก็มาดูที่อุณหภูมิแบตเตอรี่นะครับตอนนี้อุณหภูมิที่สูงที่สุดอยู่ที่42องศาอุณหภูมิมอเตอร์อยู่ที่43หลังจากนี้ไปเดี๋ยวได้ลองพวกไฟหน้าให้ได้ดูกันนะครับช่วงที่ถนนมืดๆเนี่ยว่าไฟหน้าคันนี้เป็นยังไงบ้างแล้วก็ตอนนี้ผมยังไม่ได้เช็ดกระจกหน้าเลยนะเมื่อกี้มัวแต่เดินรอบๆรถนะครับเดี๋ยวอาจจะไปแวะปตทเนี่ยแล้วก็เช็ดพวกกระจกก่อนแล้วก็อาจจะแวะซื้อของกินสักนิดหน่อยนะครับตอนนี้อยู่ที่ปั๊มปตท3เงานะครับชื่อสาขาเขาเราขับมาได้36กิโลเมตรคือผมจะชอบมาแวะเช็ดกระจกที่นี่ประจำนะครับเพราะว่าพนักงานเขาเนี่ยปกติเราไปเช็ดกระจกนะครับเขาจะเช็ดแค่กระจกหน้าสำหรับที่เนี่ยเขาเช็ดให้รอบคันเลยนะครับแล้วก็เช็ดกระจกให้ละเอียดดีมากเลยนะครับที่นี่ก็มีสถานีชาร์จของ EV Station นะครับตัวตู้เนี่ยตั้งเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เปิดให้ใช้นะครับห่างจากที่ตัวเมืองตากมาเนี่ยถ้านับจากตรงตัวเมืองก็น่าจะสัก40กิโลนะครับเพราะว่าถ้านับจากเชลรีชาร์จที่ผมมาเนี่ยมัน36กิโลนี่นะครับเช็ดรวมถึงไฟหน้าด้วยเลยนะครับไม่ใช่เช็ดแค่กระจกรอบคันโลเคชั่นในแผนที่นะครับถ้าใครจะมาแวะที่เนี่ยพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับแต่จริงๆถ้าเราขับออกจากตากเนี่ยมันแทบจะไม่เจอปตทไหนก่อนเลยนะครับที่เป็นปั๊มใหญ่ๆอย่างเงี้ยมาจะเจอที่นี่เป็นที่แรกเราใช้เวลาที่นี่ไปประมาณสัก15นาทีตอนนี้กระจกหน้าใสแล้วนะครับพร้อมที่จะให้ดูไฟหน้าอันนี้ก็คือที่ปั๊มปตท3เงานะคะเป็นจุดที่กอล์ฟชอบแวะเพื่อเช็ดกระจกแล้วก็ซื้อของกินนะคะเหมือนที่ได้ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะพี่พนักงานที่นี่ก็บริการประทับใจมากนะคะทุกครั้งที่มาเพราะว่าเช็ดกระจกใส่กิ๊กรอบคันด้วยรอบคันรวมถึงไฟหน้าแล้วก็ไฟหลังครับคือน่ารักมากเช็ดได้แบบละเอียดดีจริงๆแล้วก็เช็ดสะอาดดีด้วยนะครับแต่เท่าที่เราแวะก็เช็ดดีทุกปั๊มนะแต่ส่วนใหญ่เขาจะเช็ดแค่ข้างหน้านะครับแต่ที่นี่คือตอนนั้นมาแวะชาร์จโอ้โหตกใจเลยเราให้เช็ดกระจกหน้าเฉยเขาเช็ดรอบคันนะใช่โดยที่เราไม่ต้องบอกเลยนะคะว่าขอให้เช็ดรอบคันก็บอกเขาพี่ช่วยเช็ดกระจกแล้วก็เขาก็จัดการรอบคันให้เลยรวมถึงไฟหน้าและอีกหน่อยที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะครับก็มีตู้ชาร์จของ EV Station นะน่าจะใกล้ๆเปิดแล้วแหละเพราะว่าตั้งเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
คงเหลือจัดการเรื่องขอไฟหรืออะไรประมาณนั้นนะดูไฟหน้าของคันนี้นะครับเมื่อกี้เราจะเห็นว่าไฟสูงอัตโนมัติเนี่ยเพิ่งปิดลงไปเพราะว่าเลนฝั่งตรงข้ามก็มีรถสวนมานะครับแล้วข้างหน้าเราก็มีรถโอเคเดี๋ยวลองดูหลังจากแซงรถคันนี้นะครับถ้าฝั่งนู้นไม่มีรถสวนมาไฟหน้าน่าจะเปิดขึ้นนะยังมีรถนะครับเท่าที่สังเกตมาก่อนหน้านี้นะครับตัวไฟหน้าอัตโนมัติเนี่ยเขาก็เปิดปิดได้ค่อนข้างเร็วนะยังไม่เจออาการดีเลย์สำหรับแสงที่ส่องไปบริเวณด้านข้างถนนเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็สำหรับระยะที่ส่องไปด้านหน้านะครับก็เป็นระยะที่กำลังดีนะครับคือเราขับที่ความเร็วเนี่ย110-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยนะครับก็คือบางคันเนี่ยถ้าองศาของไฟหน้าเขาก้มต่ำเวลาเราขับมาที่ความเร็วสูงมันจะรู้สึกแบบว่าข้างหน้ามันมีอะไรอยู่หรือเปล่าเพราะทัศนวิสัยมันไม่ไกลพอสมมุติว่ามีหลุมเราก็หลบไม่ทันนะเดี๋ยวดูข้างหน้านะครับมืดๆไฟสูงเปิดขึ้นมานะครับแล้วก็ตอนนี้มีรถสวนมาด้านข้างเนี่ยก็ดับลงนะครับสำหรับองศาของไฟหน้านะครับเขาก็สามารถปรับชดเชยได้นะครับบริเวณด้านขวาของพวงมาลัยจะมีปุ่มให้หมุนเดี๋ยวผมจะลองปรับให้ก้มดูนะครับเนี่ยก็ก้มต่ำลงมาถ้าสมมุติว่าเนี่ยมุมอย่างนี้นะครับเราขับที่ความเร็วสูงเราจะรู้สึกว่ามันต้องคอยเพ่งไปข้างหน้าว่ามันจะมีหลุมหรือว่ามีอะไรหรือเปล่านะครับปรับกลับไปที่ตำแหน่งศูนย์เหมือนเดิมนะครับเนี่ยระยะที่กำลังดีเลยถือว่าเส้นองศามาได้ดีเลยค่ะสำหรับไฟหน้าของคันนี้นะครับทั้งไฟสูงและไฟต่ำเนี่ยก็เป็น LED แบบธรรมดานะครับยังไม่ได้เป็นพวก Adaptive Light ที่มันสามารถหักหลบซ้ายขวาได้นะแล้วก็ยังไม่ใช่พวก Magic Light นะครับที่มันจะสามารถดับเป็นบางส่วนเพื่อไม่ให้ส่องไปโดนรถคันข้างหน้านะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูการทำงานของระบบขับเคลื่อนคันนี้นะครับเริ่มจาก Eco Mode ก่อนใน Eco Mode เนี่ยจะเป็นการทำงานของมอเตอร์ด้านหลังนะครับถึงแม้เราจะกดคันเร่งลงไปสุดนะครับมันก็จะทำงานเพียงแค่มอเตอร์ด้านหลังอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะลองเหยียบสุดอันนี้เหยียบลงไปก็จะอยู่เฉพาะมอเตอร์ด้านหลังส่วนถ้ารถมีอาการสลิปนะครับหรือว่ามีการถลายหรือเสียการทรงตัวเนี่ยถึงจะทำงานด้วยมอเตอร์คู่นะครับเป็นการขับเคลื่อน4ล้อถัดมาที่โหมด normal นะครับถ้าเราขับที่ความเร็วปกติเนี่ยแล้วก็ไล่ความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆก็จะใช้มอเตอร์ตัวหลังอย่างเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเรากดคันเร่งลงไปเต็มที่นะครับสังเกตที่ด้านซ้ายเมื่อกี้มอเตอร์หน้าจะเข้ามาทำงานด้วยนะครับแล้วก็มาต่อกันในโหมดสปอร์ตนะครับในโหมดสปอร์ตเนี่ยจะเป็นการทำงานแบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับมอเตอร์ทำงานทั้ง2ตัวทั้งมอเตอร์หน้าและมอเตอร์หลังอย่างเช่นตอนนี้ผมแค่เอาเท้าแตะคันเร่งไว้นะครับเบาๆนะไม่ได้กดเร่งแรงๆเนี่ยมอเตอร์ก็ทำงานคู่กันเลยนะครับแต่ถ้าเวลาที่เรายกเท้าออกจากคันเร่งจะเหลือเฉพาะมอเตอร์ตัวหลังนะครับแล้วก็เราแตะลงไปใหม่มอเตอร์หน้าก็จะเข้ามาช่วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกข้อดีหนึ่งนะครับที่เขาสามารถให้เราเลือกได้เนี่ยในแต่ละโหมดสมมุติเราอยากใช้แค่มอเตอร์หลังเนี่ยขับแบบประหยัดเราก็ใช้โหมด Eco หรือ Normal ขับแบบธรรมดาไม่ได้กระแทกคันเร่งลงไปแต่ถ้าเราต้องการใช้ขับเคลื่อน4ล้อนะครับก็เพียงแค่เปลี่ยนมาโหมดสปอร์ตตัวรถก็จะทำงานทั้งมอเตอร์หน้าและหลังก็เป็นการขับเคลื่อน4ล้อนะครับอย่างเช่นก่อนหน้านี้นะครับขับมาเนี่ยฝนตกคือผมก็ดูว่าถนนมันอาจจะลื่นก็ได้ผมก็แค่เปลี่ยนมาโหมดสปอร์ตแล้วก็ขับไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับคือพอเราขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยมันก็จะให้ความมั่นใจขึ้นมายิ่งกว่านะครับโอกาสการลื่นถลายก็ลดน้อยลงกว่าขับเคลื่อนเฉพาะล้อหลังนะครับแล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็คือในโหมด Snow โหมดหิมะเนี่ยอันนั้นก็จะเป็นการขับเคลื่อน4ล้อเหมือนกันนะครับเพราะว่าเวลาที่เราขับในหิมะเนี่ยมันก็ลื่นนะครับก็เลยต้องใช้ขับเคลื่อน4ล้อเพื่อให้การทรงตัวรถเนี่ยทำได้ดีนะครับแล้วก็อีกโหมดหนึ่งนะครับโหมด Custom อันนี้มันขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับว่าเราไปตั้ง Custom ไว้เป็นอะไรเพราะว่าใน Custom เนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าให้การขับเคลื่อนเนี่ยเป็น Eco แต่การเบรกหรืออื่นๆเนี่ยเป็นสปอร์ตก็ได้คือถ้าเราตั้งให้การขับเคลื่อนเป็น Eco มันก็จะทำงานเหมือนโหมด Eco นะครับ
แต่ถ้าเราตั้งไว้สปอร์ตมันก็จะขับเคลื่อน4ล้อให้เหมือนโหมดสปอร์ตเลยเดี๋ยวผมให้ดูการตั้งค่าในโหมดคัสตอมนะครับเมื่อกี้นะครับที่บอกมันมี Snow Eco Normal Sport แล้วก็มาที่ Custom อันนี้นะครับเราสามารถเลือกได้เนี่ยว่าตัว Horsepower เป็น Eco Normal หรือ Sport การขับเคลื่อนมันก็จะเหมือนที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นะครับถ้าสมมติในโหมด Custom เราเลือกไว้เป็น Eco มันก็จะทำงานเฉพาะมอเตอร์ตัวหลังอย่างเดียวในโหมด Normal ในการขับรูปแบบปกติมอเตอร์ตัวหลังก็จะทำงานเป็นหลักนะครับแต่ถ้าเรากดคันเร่งลงไปตัวมอเตอร์หน้าก็จะเข้ามาทำงานนะครับส่วนในโหมดสปอร์ตก็เป็นการทำงาน2มอเตอร์ขับเคลื่อน4ล้อตลอดเวลาพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องพวงมาลัยนะครับน้ำหนักพวงมาลัยรวมถึงการรีเจนเราสามารถคัสตอมไว้ได้เลยว่าเราต้องการแบบไหนนะครับอยากขับเป็นแบบให้เครื่องยนต์มันเป็นอีโคแต่อย่างอื่นเป็นสปอร์ตหมดเลยก็มาตั้งไว้ที่ตรงนี้ได้ปั๊ม PT ที่ผมแวะตอนนี้นะครับก็คือ PT ที่เถินขาที่วิ่งจากกรุงเทพไปเชียงใหม่นะครับซึ่งถัดไปเนี่ยมันจะมีปั๊มปตท.เถินนะครับที่ปกติจะมาแวะชาร์จกันตรงนี้เดี๋ยวจะขับไปให้ดูนะครับอันนี้แวะมาเข้าห้องน้ำเมื่อกี้กำลังคิดอยู่เลยว่าน่าจะเอาตู้ Elex มาตั้งฝั่งนี้สักตู้หนึ่งนะพอขับออกก็มีมาตั้งแล้วนะครับอีกไม่นานน่าจะได้ใช้ถ้าเป็นแต่ก่อนนะครับก็จะชอบมาแวะชาร์จที่เถินนี่เหมือนกันก็จะมีตู้ EV Station นะครับตั้งอยู่ทางซ้ายมือตรงนั้นเดี๋ยวผมจะลองให้ดูตัวระบบ Lane Keep นะครับมันจะมีทั้ง Alert แล้วก็ Emergency Lane Keeping ถ้าเราตั้งไว้ที่ Alert เนี่ยมันจะแค่ดังแล้วก็พวงมาลัยสั่นๆนะครับแต่พอเราเลือกเป็น Emergency Lane Keeping เนี่ยตัวรถเขาจะช่วยดึงกลับเข้าเลนให้นะครับแต่ถ้าเป็นทางโค้งอย่างเงี้ยหลุดบ่อยนะครับคือหลุดไปครึ่งคันแล้วถึงค่อยดึงกลับมานิดนึงแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองใช้ Traffic Jam Assist ให้ดูนะครับที่ก่อนหน้านี้ผมเคยถ่ายให้ดูเพราะว่ามันมี Adaptive Cruise Control กับ Traffic Jam Assist ถ้าเป็น Adaptive Cruise Control อย่างเดียวเนี่ยเขาจะไม่ช่วยควบคุมพวงมาลัยให้เราแต่ทีนี้ถ้าเป็น Traffic Jam Assist นะครับแล้วเรากดเปิดใช้งาน Adaptive Cruise Control เนี่ยมันจะมีตัวช่วยควบคุมรถให้อยู่กลางเลนให้เราด้วยก็คือจะเป็นรูปพวงมาลัยสีเขียวๆขึ้นมาตรงนี้โอเคเดี๋ยวผมเซตความเร็วนะครับเอาสัก100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนนี้เรากำลังขับผ่านที่มันเป็นจุดกลับรถนะครับก่อนหน้านี้ผมก็ใช้งานระบบนี้มาคือถ้าเขาเห็นเครื่องหมายที่มันแยกออกจากกันบางทีรถก็จะแบบเอียงตามเครื่องหมายไปเหมือนกันนะครับเหมือนจะออกขวาไปแล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับระหว่างที่เราใช้งานอยู่เนี่ยพวงมาลัยเขามันจะไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่นะครับมันจะเหมือนว่ามันบางทีก็หักซ้ายทีขวาทีลองใช้งานมาหลายทีแล้วเหมือนกันเนี่ยตัวรถจะแบบถ้าเราจับอยู่เราจะรู้สึกเลยว่ารถไม่ได้แบบว่านิ่งๆไปกลางเลนนะครับถ้าคันที่มีระบบเลนเซนเตอร์ลิงดีๆหน่อยเนี่ยเราจับพวงมาลัยเนี่ยก็จะนิ่งไปกลางเลนเลยนะแต่คันนี้สมมุติว่าทางตรงๆนะครับตอนนี้ทางค่อนข้างตรงแล้วแต่ที่มือเราจะรู้สึกได้ว่ารถมีการอาจจะหักไปซ้ายทีขวาทีนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวสักข้างหน้านะครับอันนี้เดี๋ยวเพิ่มความเร็วขึ้นอีกสักนิดนึงเป็น110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าเราใช้งานเนี่ยมันอาจจะรู้สึกแปลกๆนิดนึงเพราะว่าพวงมาลัยมันไม่นิ่งรถจะพยายามอยู่กลางเลนโดยที่หักพวงมาลัยไปมานะครับอันนี้เป็นการโค้งแบบนิดๆนะครับผมประคองพวงมาลัยไว้อยู่รถก็ช่วยเข้าโค้งให้เราได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ข้างหน้าเนี่ยในแผนที่เนี่ยโค้งเยอะเลยดูว่าตัวเลนส์เซนเตอร์ลิงเนี่ยเขาทำงานได้ดีขนาดไหนนะครับเริ่มจากโค้งนี้ก่อนอันนี้นิดๆหน่อยๆนะครับก็ไปได้นะครับยังอยู่กลางเลนที่ความเร็ว110มันอาจจะเร็วไปนะผมเอาลงมาสัก100ดีกว่าพอดูจากการใช้งานก่อนหน้านี้แล้วสำหรับคันนี้ลองที่100ก็พอแล้วนะครับด้านหน้านี้เราจะเริ่มโค้งซ้ายนะครับผมจะประคองพวงมาลัยไว้เอาไว้หลุดตั้งแต่ตรงนี้แล้ว
เอาใหม่รู้สึกว่าเขาจะมองไม่เห็นเส้นเลนนะครับตอนเนี้ยรูปพวงมาลัยมันกลายเป็นสีเทาแล้วโอเคกลับมาเขียวนะครับถ้ากลับมาเขียวเนี่ยแปลว่าเขาจับเส้นได้แล้วตัวเส้นเลนนะครับข้างหน้านี่โค้งโอเคเข้าโค้งแล้วก็จับเส้นเลนไม่ได้อีกแล้วนะครับทั้งที่เราก็มองเห็นว่ามันก็ค่อนข้างชัดแต่ว่าเป็นตอนกลางคืนนะครับโอเคกลับมาจับเส้นเลนได้ใหม่ ตอนนี้ไม่มีรถมาด้านหลังนะครับคือผมเลยขอใช้เลนขวาสักหน่อยนะเพราะว่าเลนซ้ายบางช่วงถนนอาจจะขรุขระหน่อยโอเคนะครับตอนนี้เข้าโค้งขวาก็พอได้นะครับถ้ามันเป็นโค้งที่ไม่ได้หักโค้งมากเนี่ยไปเรื่อยๆได้ผมประคองไว้เฉยๆนะครับที่พวงมาลัยแต่เวลาโค้งเสร็จแล้วรถมันจะไปตามทิศทางโค้งที่เราเพิ่งโค้งมานะครับเมื่อกี้ก็จะออกขวาไปแล้วก็ดูโค้งซ้ายนี้คือมันจะมีหลายจังหวะเนี่ยที่เขาจับเส้นไม่ได้รถเราก็จะหลุดเส้นออกไปนะครับถือว่าพอใช้งานได้ใครไม่ชอบที่พวงมาลัยมันไม่ค่อยนิ่งเนี่ยเราก็ไปใช้แค่ Adaptive Cruise Control นะครับให้รถรักษาความเร็วตามคันหน้าแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยเราก็ควบคุมเองตอนนี้ขับมาถึงที่อำเภอห้างฉัตรแล้วนะครับระยะทางที่ขับมาจากกรุงเทพตอนนี้600กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.7 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรนะครับสำหรับความเร็วเฉลี่ยนะครับอันนี้มันจะต่ำกว่าปกติเพราะว่าคันนี้เขานับรวมแม้กระทั่งเวลาที่รถจอดอยู่นะครับแต่ว่าเราไม่ได้ดับเครื่องเนี่ยก็นับรวมเข้าไปด้วยจะเห็นว่าตอนเนี้ยนับเวลาไป8ชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับเรากำลังขับลงจากทางหลวงบางขุนตาลนะครับตอนนี้เมื่อกี้ผมลองใช้ทั้งโหมด normal แล้วก็ sport นะครับซึ่งในโหมด normal เนี่ยจะเป็นการใช้มอเตอร์หลังเป็นหลักคือเวลาที่เราใช้โหมด normal จะรู้สึกเลยนะครับเวลาเข้าโค้งเนี่ยด้านหน้ารถมันอาจจะรู้สึกเบาๆสักหน่อยแล้วก็ยังถือว่าเข้าโค้งได้ดีนะครับทีนี้พอเรามาใช้ sport mode เนี่ยเป็นการขับเคลื่อน4ล้อเวลาที่เข้าโค้งนี่จะรู้สึกได้เลยนะครับว่ารถเนี่ยเกาะไปตามโค้งเลยเข้าโค้งสนุกดีนะครับพอแบตเตอรี่เหลือ 13% นะครับก็จะมีเตือนขึ้นมาบอกเช่นเมื่อกี้นะครับว่า state of charge เนี่ยมัน low แล้วก็คือแบตเตอรี่เหลือน้อยแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เหลือแบตเตอรี่ 13% ก็เท่ากับที่เราแวะชาร์จจากเชลดีชาร์จจังหวัดตากนะครับตอนนั้นเราชาร์จจากประมาณ 12-13% ขึ้นไปยัง 85% ใช้เวลาชาร์จไป31นาทีแล้วก็เนี่ยเราชาร์จไป31นาทีนะครับวิ่งมาได้เป็นระยะทาง237กิโลเมตรโดยที่ใช้ความเร็วประมาณ100-110กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับขับในโหมด normal เป็นหลักก็คือใช้มอเตอร์ตัวเดียวนะครับมาแวะชั่งน้ำหนักดูนะครับว่ารวมที่ขนปูนมาแล้วเนี่ยน้ำหนักรวมเท่าไหร่น้ำหนักรวม 2,120 กิโลกรัมนะครับมาถึงแล้วนะครับเที่ยงคืน18นาทีตีเป็นเที่ยงคืน20นาทีเลยก็ได้นะครับก็เราออกจากที่กรุงเทพเนี่ยบ่าย2:40นาทีก็ใช้เวลาไป9ชั่วโมง40นาทีพอดีนะครับดูที่ระยะทางที่เราขับมานะครับ678กิโลเมตรแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 16.8 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรนะครับทีเนี้ยตรงความเร็วเฉลี่ยเนี่ยที่ผมบอกว่าอันนี้มันน่าจะใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเวลาที่จับเนี่ยแทบจะจับเวลาตลอดเลยนะครับ9ชั่วโมง23นาทีจะมีช่วงที่ผมจอดรถแล้วก็ล็อกรถไปเข้าห้องน้ำเนี่ยก็ประมาณ17นาทีแถวนี้เลยคือถ้าเป็นคันอื่นเวลาที่รถจอดสนิทหรืออาจจะเป็นเข้าเกียร์ P เขาจะไม่เอามานับรวมนะครับสำหรับคันนี้ถ้าเราไม่จอดแล้วก็ล็อกรถดับเครื่องเนี่ยเวลาตรงนี้จะนับไปเรื่อยๆทำให้ความเร็วเฉลี่ยเนี่ยมันจะต่ำกว่าความเป็นจริงนะครับแล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลือ 8% นะครับระยะทางที่จะวิ่งได้เหลืออยู่27กิโลเมตรอันนี้ก็คือเราชาร์จ 85% มาจากที่จังหวัดตากนะครับเมื่อกี้ตอนที่ผมจอดแล้วก็เอาของลงอยู่หน้าโรงแรมที่ตรงนั้นนะครับผมยังไม่ได้ดับเครื่องก็คือจอดรถแล้วก็ใส่ไว้ที่เกียร์ P เวลาตรงเนี้ยก็ยังนับไปเรื่อยๆนะครับทำให้ค่าเฉลี่ยเนี่ยมันจะ
ต่ำลงไปเรื่อยๆทีนี้ตอนนี้ผมลองคำนวณคร่าวๆแล้วเอาค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานตรงเนี้ยมาคูณกับระยะทางเราก็จะใช้ไฟไปทั้งหมด114กิโลวัตต์เอาร์นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะลองคำนวณคร่าวๆให้ดูสมมุติว่าตลอดทางที่เราวิ่งมาเนี่ยเราชาร์จกับตู้ปตท.แล้วก็เป็นช่วงเวลาออฟพีคนะครับเอาแบบถูกสุดก็คือ6บาท114คูณ6ก็จะได้684บาทหารกับระยะทาง678กิโลเมตรก็จะตกกิโลเมตรละบาทนะครับอันนี้คือค่าใช้จ่ายที่เราขับรถ435แรงม้าขับมาถึงเชียงใหม่นะครับระยะเกือบ700กิโลเมตรแล้วก็บรรทุกน้ำหนักมาเหมือนนั่งมาเต็มคันเลยนะครับทีนี้สมมุติคำนวณเอาแบบอย่างแพงนะครับที่เราใช้เชลรีชาร์จ114แล้วก็คูณด้วยหน่วยละ9บาทก็จะเป็น 1,026 หารกับ678นะครับก็ตกบาท50ก็ไม่ได้แพงเลยนะครับสำหรับรถที่พละกำลังขนาดนี้แล้วก็บรรทุกน้ำหนักมาเหมือนนั่งเต็มคันนะครับอันนี้ข้อความเตือนขึ้นมาบอกนะครับว่าประสิทธิภาพของการรีเจนด้วยเบรกเนี่ยมันจะลดลงเพราะว่าแบตเตอรี่ตอนนี้เต็ม 100% นะครับถึงแม้ตอนที่แบตเตอรี่ 100% นะครับมีข้อความเตือนขึ้นมาว่า regenerative brake เนี่ยมันจะ decrease แต่ตอนนี้ที่ผมขับอยู่แบตเตอรี่ 99% นะครับแล้วผมตั้ง regen ไว้ที่ level 3พอยกเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยก็หน่วงในระดับหนึ่งเลยนะครับค่า regen เมื่อกี้ขึ้นไป30กว่ากิโลวัตต์ก็คือติดลบ30กว่ากิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวผมจะลองยกเท้าออกจากคันเร่งให้ดูอีกทีนะครับลบ43กิโลวัตต์นะครับก็แสดงว่าคันนี้แบตเตอรี่สูงก็ยังรีเจนได้นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติเราขับอยู่บนเขาเนี่ยตอนแบตเตอรี่ 99% บอกว่ามันรีเจนก็จริงแต่เราลงเขามานิดนึงแบตเตอรี่มันจะเต็ม 100% นะครับคิดว่าตอนที่แบตเตอรี่เต็มแล้วเนี่ยตอนนั้นมันน่าจะไม่รีเจนนะครับวันนี้เดี๋ยวเราพาไปขึ้นเขานะครับไปลุยดอยอ่างค้างดูสมรรถนะของคันนี้กันตอนนี้อยู่ระหว่างทางนะคะไปที่จุดตั้งต้นตอนนี้ก็บ่ายโมง9นาทีอีก2ชั่วโมงนะครับเราจะไปถึงตรงที่ฝางนะหลังจากนั้นก็จะเริ่มขับขึ้นดอยอ่างขางนะครับใช่ค่ะวันนี้เมฆเยอะเลยนะคะมองไม่เห็นท้องฟ้าเลยก็อากาศข้างนอกตอนนี้ประมาณ35องศานะร้อนๆเลยครับตอนนี้รถคันนี้มันไม่ได้ติดฟิล์มมาก็เลยจะร้อนตรงกระจกหน้านะครับแต่ว่าแอร์เนี่ยผมสังเกตตั้งแต่เมื่อวานแล้วแอร์เขาค่อนข้างเย็นดีนะครับถึงแม้เราจอดรถไว้กลางแดดเนี่ยขึ้นมาเปิดแอร์แรงๆแป๊บเดียวก็ในห้องโดยสารก็เย็นแล้วใช่แป๊บเดียวก็เย็นแล้วค่ะหรือว่าแอร์นี่เย็นฉ่ำดีคันนี้ปีที่แล้วเนี่ยเรามีขับ MG4 Standard Range เนี่ยไปลองขึ้นกิ่วฟินนะคะแล้วก็ตรงที่ทางที่ชันมากๆเนี่ยก๊อฟลองหยุดกลางทางนะคะหยุดกลางทางชันเลยแล้วก็จากความเร็ว0เนี่ยค่อยเหยียบคันเร่งเพื่อให้รถเนี่ยเดินหน้าต่อนะคะก็หลังจากที่ทดสอบอันนั้นอยู่หลายรอบเนี่ยก็เลยขึ้นเตานะคะมอเตอร์ร้อนเกินไปนะครับซึ่งจริงๆแล้วคิดว่าถ้าไม่ได้ทดสอบทำแบบนั้นเนี่ยขึ้นไปเลยทีเดียวเนี่ย MG4 ที่กิ่วฟินเนี่ยตัว Standard Range ก็ไม่น่ามีปัญหาต้องบอกว่าอาจจะนะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิณขนาดนั้นด้วยใช่ก็ยังไงใครไปลองมาแล้วก็แวะมาบอกกันได้นะคะสำหรับ MG4 X Power เนี้ยตอนแรกฉันก็ถามก็ว่าจะไปแก้มือที่กิ่วฟินไหมไม่ครับเราไปอ่างขางเลยขึ้นไกลกว่าแล้วก็ถนนมันเส้นใหญ่กว่าเลยครับก็คือลองหลายอย่างดูได้ถ้าไปที่กิ่วฟินถนนค่อนข้างแคบนะครับที่ว่าไปดอยอ่างขางนี่ทดสอบได้หลายอย่างนี่ทดสอบอะไรได้บ้างก็คือเส้นทางดอยอ่างขางเนี่ยตั้งแต่จุดที่เราเริ่มขับขึ้นไปจนถึงตรงจุดชมวิวม่อนสนระยะทางมันประมาณ12กิโลเมตรนะครับเป็นการขึ้นทางชันค่อนข้างไกลคือถ้าเราอยากจะทดสอบดูว่ามอเตอร์เนี่ยมันจะร้อนหรือเปล่าก็เป็นเส้นทางที่เหมาะแก่การทดสอบเลยนะครับคือถ้าเราไปขึ้นตรงกิ่วฟินเนี่ย
มันชันมากก็จริงแต่มันจะเป็นระยะทางที่ไม่ได้ยาวมากอันนั้นก็เลยใช้วิธีแบบหยุดแล้วก็ออกตัวบ่อยๆแต่เส้นทางอ่างขางเนี่ยคือมันก็ชันมากเหมือนกันถ้าเราอยากทดลองแบบกิวฟินก็ทำได้เหมือนกันมีให้ได้หยุดออกตัวนะครับแล้วก็ทีเนี้ยเวลาที่เราขับลงจากดอยอ่างขางนะครับมันก็เป็นระยะทางที่ค่อนข้างยาวเราสามารถทดลองการรีเจนนะด้วยความเร็วสูงก็ได้ด้วยความเร็วต่ำก็ได้คือมันถนนมันกว้างนะครับทำให้มันการทดสอบมันค่อนข้างสะดวกสมมุติเราทดสอบเส้นกิวฟินนะทางค่อนข้างแคบนะขับลงมาเดี๋ยวก็เจอรถสวนขึ้นมาก็ไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็กิวฟินเนี่ยถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะบางช่วงเนี่ยถนนก็พังด้วยแล้วก็ลื่นด้วยนะครับก็อันตรายเหมือนกันและก็ครั้งนี้แบกปูนมาด้วย200กิโลนะคะคือคราวที่แล้วเมื่อปีที่แล้วเนี่ยยังไม่ได้เริ่มต้นมิชชั่นการแบกปูนรอ Standard Range ไม่ได้แบกปูนรอบนี้แบกปูนด้วยหวังว่าคันนี้จะไม่ขึ้นเต่านะครับแรงขนาดนี้แล้ว ตอนนี้ขับอยู่ช่วงจากเชียงดาวไปฝางนะครับแล้วก็อย่างที่บอกเส้นทางนี้มีโค้งให้เราได้ลองช่วงล่างค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ได้ลองในทั้งหมด Eco Normal แล้วก็ Sport นะจริงๆแล้วในโหมด Normal เนี่ยการเข้าโค้งก็ถือว่าทำได้ดีแล้วนะครับใน MG4 เนี่ยแล้วก็ทีเนี้ยพอเราลองเปลี่ยนเป็นโหมด Sport นะครับโอ้เวลาเข้าโค้งมีแบบเกาะโค้งดีมากนะครับเข้าโค้งค่อนข้างมั่นใจเลยเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ในโหมด Sport นะคะแล้วก็เข้าโค้งที่ความเร็ว 85-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคนนั่งข้างๆเนี่ยก็ไม่รู้สึกเสียวนะคะใช่คือถ้าเราเทียบเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเซตปุ่มลัดตรงพวงมาลัยด้านซ้ายเนี่ยที่เป็นรูปดาวให้เอาไว้เปลี่ยนโหมดนะครับสมมติเราขับอยู่โหมด normal แล้วเรากดเปลี่ยนเป็น sport จะรู้สึกถึงพละกำลังแล้วก็ความมั่นใจเพิ่มขึ้นมาเลยนะครับคือพอล้อหน้าเนี่ยระบบขับเคลื่อนทำงานพร้อมกับล้อหลังเป็นขับเคลื่อน4ล้อการเข้าโค้งเกาะโค้งนี่ดีมากๆเลยต้องบอกว่าในโหมดสปอร์ตนี้นะครับแค่เรากดเปิดโลกก็เปลี่ยนเลยทีเดียวคือรถที่มีสมรรถนะที่ดีนะครับแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยที่ดีเอามาขับเส้นภาคเหนือนี่สนุกมากนะครับแล้วก็นอกจากขับสนุกเนี่ยเรายังมีวิวที่สวยงามให้ดูไปด้วยตอนนี้มาถึงจุดที่จะขึ้นดอยอ่างขางแล้วนะครับเราอยู่หน้าโรงเรียนเจ้าแม่หลวงอุปถัมภ์ที่จุดเนี้ยเป็นจุดที่เราใช้เริ่มสำหรับขับขึ้นดอยอ่างขางนะครับเราก็มาดูที่ระยะทางนะครับที่ขับมาจากเชียงใหม่140กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 17.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลือ 64% เหลือระยะทางวิ่งได้248กิโลเมตรนะครับแล้วก็มาดูที่ค่าจากคาร์สแกนเนอร์นะครับผมให้มันโชว์ค่าไว้ประมาณนี้นะแล้วก็สำหรับค่าในบางตัวเนี่ยมันอาจจะมีบางทีมันอาจจะกระโดดเพี้ยนขึ้นมาบ้างนะครับเพราะว่าเป็นโปรไฟล์ของ MG4 รุ่นธรรมดาแต่ผมตอนเนี้ยค่าที่โชว์อยู่ตอนนี้ลองดูคร่าวๆแล้วคิดว่ามันน่าจะใกล้เคียงอยู่นะครับแล้วก็มีในส่วนของอุณหภูมิมอเตอร์ตัวนี้คิดว่าเป็นอุณหภูมิของมอเตอร์ตัวหลังนะครับที่ใช้งานเป็นหลักอยู่นะตอนนี้แล้วก็มาดูที่ด้านหลังรถนะครับตอนนี้เรียงปูนไว้ให้มันแน่นเลยนะครับเวลาที่เราขับขึ้นลงหรือว่าเลี้ยวโค้งเนี่ยมันจะได้ไม่สไลด์ไปมาเราจะเห็นว่าข้างบนเนี่ยมีอยู่6ถุงส่วนด้านใต้เนี่ยมีอีกถุงนึงนะครับผมต้องเอาไปรองไว้ไม่งั้นถ้ามีแต่ปูนวางอยู่ข้างบนเนี่ยตัวแผ่นเนี่ยมันจะรับน้ำหนักไม่ไหวต้องเอาไปดันไว้ที่ข้างล่างก็ข้างหลังนี่ก็มีทั้งหมด7ถุงนะครับแล้วก็มาดูที่ด้านในตรงกลางนี้เรียงอยู่อีก3ถุงเป็น10ถุงพอดีช่วงที่ขับมาใกล้ๆถึงนะครับเมื่อกี้ก็มีฝนตกอยู่ตอนนี้ก็ฝนหยุดตกเรียบร้อยนะครับแล้วก็ถนนก็แห้งแล้วด้วยด้านหน้านะครับเริ่มขึ้นทางชันแล้วตอนนี้ผมยังขับอยู่ในโหมด normal นะครับแล้วก็เดี๋ยวตั้งใจว่าจะขับขึ้นในโหมด sport ก่อนนะครับช่วงเนินตรงนี้นะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีรถตามหลังมาเดี๋ยวผมลองหยุดตรงเนินดูสักหน่อยว่าคันนี้ถ้าเราหยุดตรงเนินจะเป็นยังไงนะครับถอยลงไปรถคันนี้มันถอยลงไปนะครับก็คือ
ถ้าเป็นคันอื่นก่อนหน้านี้ที่ผมลองดูนะเวลาที่เราหยุดตรงเนินอ่ะเขาจะลดความเร็วลงเรื่อยๆแล้วมันก็จะสามารถไหลต่อขึ้นไปได้นะครับเดี๋ยวทีนี้ผมลองเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตดูหน่อยตอนนี้รีเจนโหมดเป็นเลเวล1ตั้งไว้ที่เลเวล1มันได้ถึงเลเวล3เมื่อกี้เราอาจจะต้องลองเป็นเลเวล3ได้ไหมตอนที่เราหยุดรีเจนเดี๋ยวนะปกติจะเอาไว้ใช้ตอนขาขับลงไงนี้เราขับขึ้นแต่จริงๆคันนี้มี1 pedal นะครับเดี๋ยวเราค่อยเปิด1 pedal ดูอีกทีอันนี้ลองแบบในโหมดปกติก่อนที่ผมเอาคันอื่นมาลองให้ดูก็คือลองโหมด normal เทียบกันใช่อันนี้เปิดโหมดสปอร์ตแล้วโหมดสปอร์ตก็ไหลลงนะครับโอเคลองนานไม่ค่อยได้เพราะว่าด้านหลังรู้สึกจะมีมอเตอร์ไซค์มาแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้อุณหภูมิมอเตอร์อยู่ที่61องศานะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิดใช้งานตัว1 pedal ดูว่าตอนที่เราหยุดตรงเนินชันเนี่ยรถจะหยุดอยู่กับที่หรือเปล่าเพราะว่าในโหมด1 pedal เนี่ยโดยปกติถ้าเป็นทางราบนะครับเรายกเท้าออกจนสุดเนี่ยรถจะต้องหยุดนิ่งเดี๋ยวจังหวะที่ทดสอบก็จะลองตอนที่ด้านหลังเนี่ยไม่มีรถตามมาด้วยค่ะครับเมื่อกี้มีแค่มอเตอร์ไซค์ที่ตามมาแต่ว่าอยู่ห่างๆนะครับก็ยังไม่ได้มาใกล้เป็นตรงนี้แล้วกันถ้าเป็น1 pedal เนี่ยรถจะหยุดนิ่งที่เนินได้นะครับแล้วก็อุณหภูมิมอเตอร์ตอนนี้เพิ่มมาเป็น67องศาสำหรับอุณหภูมิมอเตอร์ผมคาดว่ามันเป็นอุณหภูมิมอเตอร์ตัวหลังเท่านั้นนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องมอเตอร์นะครับเวลาที่เราเอามาขึ้นเขาเนี่ยอุณหภูมิมันก็จะสูงขึ้นนะครับเพราะว่ามันต้องรับภาระน้ำหนักที่ต้องพารถขึ้นเนินนะครับซึ่งในส่วนของอุณหภูมิมอเตอร์เนี่ยแต่ละยี่ห้อการทนความร้อนได้ของเขาก็ต่างกันไปนะครับทีนี้เวลาที่เราเอามาขึ้นเขาก็อาจจะเจอขึ้นสัญลักษณ์รูปเต่าบ้างอันนั้นก็คือทางผู้ผลิตนะครับเขาก็อาจจะเขียนซอฟต์แวร์ไว้ว่าพออุณหภูมิมอเตอร์เนี่ยมันขึ้นมาถึงที่อุณหภูมิเท่านี้เพื่อไม่ให้มันเกิดความเสียหายก่อนก็อาจจะตัดกำลังลดลงแล้วก็ให้สัญลักษณ์รูปเต่าขึ้นมาเตือนว่าตอนนี้นะครับมอเตอร์มันเริ่มร้อนแล้วก็เลยต้องตัดกำลังลงเพื่อให้อุณหภูมิไม่สูงไปกว่านั้นนะครับถ้าสมมติเขาไม่ได้เขียนตัวซอฟต์แวร์ไว้ป้องกันตรงเนี้ยปล่อยให้อุณหภูมิมอเตอร์มันร้อนเกินมันก็จะทำให้มอเตอร์เสียหายได้นะครับโหมดสปอร์ตนี้เราเข้าโค้งได้เนียนเลยรถนี่เกาะไปตามโค้งเลยนะครับตามที่เราหักพวงมาลัยไปแล้วก็ตอนนี้อุณหภูมิมอเตอร์ลดลงมาเหลือ58องศาแล้วก็ผมเปิดใช้งาน1 pedal เลยนะครับตอนนี้เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราขึ้นเนินเดี๋ยวจะมีการลองชะลอหยุดตรงเนินแล้วก็ขับขึ้นต่อนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราได้ทดลองดูแล้วถ้าไม่ใช้งาน1 pedal เนี่ยพอความเร็วรถคันนี้ลงไปต่ำๆจนแทบจะเหลือ0ตัวรถจะไหลถอยลงเนินนะครับก็อาการคล้ายๆกับตอนที่ผมเอา MG4 รุ่นธรรมดาแล้วตอนนั้นพอมอเตอร์เขาตัดกำลังรถก็จะถอยหลังลงแต่ว่าถ้าเรารู้อาการของรถแล้วเนี่ยเราก็แค่เหยียบเบรกไว้นะครับทางตรงนะครับเราลองเร่งความเร็วสูงขึ้นมาถ้าเราเหยียบลงไปลึกๆครับ
อื้อหือ ก็ยังดึงได้อยู่นะบรรทุกน้ำหนักมาขนาดนี้ หลังติดเบาะนิดนึงเลยแล้ว ใช่ เมื่อกี้ นี่ผมยังไม่ได้ลอง0 ถึง 100แบบบรรทุกน้ำหนักเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยหาจังหวะ ถนนโล่งๆแล้วลองแบบ0 ถึง 100แล้วก็มีน้ำหนักบรรทุกมาอย่างนี้นะครับ ว่ามันจะอาการรู้สึกดึงขนาดไหน อันนี้รู้สึกจะมีทั้งหมอกและควันนะครับ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาเผาอะไรนะ ใช่เมื่อกี้เป็นควันขาวขึ้นมาจากพื้นดินข้างทางนะนี่อันนี้ก็ด้วยนะคะทางซ้ายมือ ตอนนี้อุณหภูมิมอเตอร์มันอยู่แค่60 องศาเองนะครับ แม้ว่าจะเหยียบคันเร่งมาหลายรอบนะ ใช่ ผมไม่แน่ใจนะว่าตกลงเขาใช้อุณหภูมิจากมอเตอร์ชุดไหน เพราะว่าเนี่ยข้อมูลตัวนี้อาจจะมีเพี้ยนไปบ้างในบางทีนะ เมื่อกี้มันยังมีอุณหภูมิขึ้นเป็น9 องศา เพราะอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้เป็นโปรไฟล์ของ MG4 รุ่นธรรมดานะ แต่ว่าเขาก็ยังพอดึงข้อมูลมาดูได้คร่าวๆนะครับ ผมก็เดี๋ยวลองดูประกอบเนี่ยเวลาที่ขับขึ้นเขาแล้วมันจะร้อนกว่านี้หรือเปล่านะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะครับแล้วก็ตอนเนี้ยเราขับในโหมดสปอร์ตมันก็เป็นการขับเคลื่อน4 ล้อนะครับ ถึงแม้จะเป็นพื้นเปียกน้ำเนี่ยก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับ ถ้าเรากดตรงเนี้ย โอ้มาเลย เรื่องพละกำลังขึ้นเขาถ้าจากสเปคแล้วเนี่ยไม่ได้ห่วงสักเท่าไหร่นะครับ ที่เราจะมาลองกันดูก็คือมอเตอร์จะฮีทหรือเปล่า ตรงนี้จะเจอจุดที่ถนนไม่ค่อยดีสักหน่อย ช่วงทางขึ้นนี้ก็ถนนเปียกอยู่นะครับ เราใช้โหมดขับเคลื่อน4 ล้อเนี่ย ก็ให้ความมั่นใจขึ้นมาอีกหน่อย นี่พี่กอบเขาก็เหยียบเอาเลยนะคะ ความรู้สึกว่าแรงมันเหลือๆ แล้วก็ตอนนี้อุณหภูมิมอเตอร์มันขึ้นแค่67 องศา ตรงนี้นะครับหลายคนน่าจะอยากให้หยุดรถแล้วก็ออกตัวนะครับเนี่ยถ้าเป็นโหมด one pedal เนี่ย หยุด เรา สนิท สามารถยกเท้าออกจากคันเร่งรถจะหยุดสนิทเลยนะครับ แล้วก็ขับออกตัวไปได้อย่างง่ายๆเลย อุ้ย ไม่ใช่เลยครับ สนุก มันดึงแรง สนุกเขาละ คือก็ยังไม่อยากจะกดสุดมากเพราะว่าถนนมันเปียกเผื่อเดี๋ยวเกิดอาการลื่นขึ้นมาก็ นี่ข จะ นาด ไม่ปล ไม่ อด อยาก ภัย จะกดสุดนะ ก็ค่อยๆไล่เข้าไป ค่อยๆแตะลงไป เมื่อกี้ค่อยๆไล่แล้วรถมันแรงเอง ใช่ตรงนี้นะครับโค้งตัว S มีรถลงมา มีรถลง งั้น มา เดี๋ยวเราขับปกติเดี๋ยว เรา เพื่ ขึ้ อน น จะ แบ ต บ กใจ ปกตินะครับ ตอนนี้ ใช่ อุณหภูมิมอเตอร์70 องศา แต่เมื่อกี้ก็พูฟ กดขึ้นแบบโอ้โหขับเข้าโค้งสนุกแล้วก็ขึ้นเขาสุดยอด ตอนนี้ผมต้อง พยายามเกรงไว้นะครับ เพื่อความปลอดภัย เกรงอะไรคะ เก่งมือนะครับควบคุมพวงมาลัยสุดยอดครับสุดยอด เมื่อกี้ก็ถือว่าได้ลองแล้วนะคะ หยุดรถกลางทางชันแล้วก็ออกตัวต่อเลยไม่ขึ้นเต่า ใช่ ยังหนทางอีกยาวไกลครับ เราไปลองกันต่อเลย อุณหภูมิมอเตอร์72 องศาไปแล้ว แต่การขับปกติก็ไม่ได้เร่งแบบนี้บ่อยๆนะคะ ใช่ อันนี้ลองให้ดูเลยนะครับ นี่ตรงนี้ เราพอจะเห็นทัศนวิสัยข้างหน้านะครับมันเป็นการขึ้นเขาที่ สุดยอด นี่พอดีว่าถนนเปียกอยู่ด้วยนะครับ ก็เอาพอประมาณ ตรงนี้ขึ้นแบบชะลอให้เลยนะครับ แบบว่า
ลดโหลดมอเตอร์เลยเนี่ยน้ำหนักลงไปอยู่ที่ท้ายนะครับ ก็สามารถที่จะขึ้นได้แบบที่รู้สึกว่ามีพละกำลังเหลือๆนะคะ ใช่ แต่อย่าทำบ่อยมากก็ได้นะใจมันสั่นแหมเลือกซะทางตรงคดเคี้ยวลาดชัน มันดีครับ ตรงช่วงโค้งพอดีด้วย แล้วก็ตอนนี้อุณหภูมิมอเตอร์ขึ้นมาที่83องศานะครับโอ้ข้างหน้าเรามีมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็ตอนนี้ถนนมันลื่นเดี๋ยวเราต้องทิ้งระยะห่างจากเขาสักหน่อย เพื่อเกิดลื่นถลายขึ้นมา เดี๋ยวทางตรงๆกว่านี้ค่อยแซงนะครับ โอเค ทางโค้งตรงนี้เรามองเห็นทาง โอเคครับ ข้างหน้านะคะ ไม่มีรถสวนมาก็เลยเดี๋ยวเราแซงพี่เขาไปก่อน ไปแล้วครับ ตรงนี้ต้องระวังก้อนหินนิดนึงเนี่ยบางช่วงมันจะมีก้อนหินที่เอาไว้รองล้อนะครับรถที่ขึ้นไม่ไหวเขาต้องจอดพักกันก่อน ค่ะ ในการขับขึ้นเขาทางคดเคี้ยวลาดชันนะคะ ถ้าไม่ได้คุ้นชินเส้นทางไม่แนะนำให้ใช้ความเร็วสูงนะคะ มันสุดยอดมากครับอื้อหือโอ้ย มันดึงมากเลยอะเวลาที่เรากดคันเร่งลงไปนะครับ ดูจะชอบคันนี้เป็นพิเศษเลยนะคะ ในการขึ้นดอยอ่างขางเนี่ย ขึ้นดอยได้อย่างชิวครับคันนี้ แต่ว่ารถมันแรงมากเลยต้องเวลาที่กดลึกๆเลยต้องคอยระวังครับเนี่ยเมื่อกี้มีอาการล้อลื่นนิดนึง แต่ว่ามันด้วยการขับเคลื่อน4ล้อนะครับ มันก็ช่วยกันดึงไว้ แล้วก็พื้นถนนอาจจะเปียกด้วยนะคะ ใช่จริง ๆ ถือว่าอันตรายหน่อยนะครับถนนเปียกเนี่ยแล้วยิ่งรถที่มีแรงบิดสูงๆนี่นะครับ แต่ว่าเราก็พยายามเลือกตรงที่มันพอจะไว้ใจได้นะเนี่ยตรงเนี้ยทุกทีผมจะเร่งขึ้นตรงนี้นะครับโอ้ย เป็นการขึ้นเขาแล้วก็ถนนชื้นนะครับ แต่ความรู้สึกที่เราควบคุมรถเนี่ยมันค่อนข้างมั่นใจเลยนะครับ แล้วก็ตลอดเวลาที่ขับขึ้นมานะครับผมดูอุณหภูมิมอเตอร์เนี่ยมันไม่เกิน83องศาเลยนะตอนนี้ผมเซตให้มันโชว์ค่า max ไว้ด้วยโอเคครับไหนๆเราก็ขับขึ้นมาแบบในสปอร์ตโหมดนะครับทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองกลับลงไปใหม่แล้วก็ขึ้นแบบ normal mode นะครับใช้มอเตอร์ตัวหลังอย่างเดียวน่าจะต้องมีคนสงสัยแน่ๆว่าถ้าขึ้นด้วยมอเตอร์ตัวเดียวเนี่ยมันจะร้อนหรือเปล่านะครับตอนนี้เรากำลังลงในโหมดสปอร์ตอยู่เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นโหมด normal นะครับไม่ลองลงเป็นสปอร์ตก่อนลองลงในโหมดสปอร์ตดูแล้วกันเอาใหม่ลงสปอร์ตแล้วก็ไม่ใช้วันเพดอลใช่ไหมใช่เพื่อที่จะให้ตัวระบบรีเจนทำงานนะครับเปลี่ยนมาดูที่หน้ารูปกราฟิกนี้นะครับจะได้ดูว่าตอนที่เราเหยียบเบรกเนี่ยการรีเจนมันจะรีเจนที่มอเตอร์กี่ตัวนะแล้วก็เปลี่ยนเป็นรีเจนเลเวล3นะครับตอนนี้อุณหภูมิมอเตอร์อยู่ที่71องศาถ้าดูจากในภาพกราฟิกที่หน้าจอกลางนะครับที่ Energy Flow เนี่ยเวลาที่เราปล่อยรถไหลลงนะครับถึงแม้จะเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยมอเตอร์จะทำงานแค่ชุดหลังนะครับเนี่ยผมเหยียบให้มีการรีเจนเพิ่มมอเตอร์ก็จะทำงานแค่ตัวด้านหลังตัวเดียวนะครับทีนี้เวลาที่ขับลงก็ต้องลงเบาๆนะมันอาจจะลื่นได้
รีเจนเลเวล3ของคันนี้ก็จะปล่อยให้ความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับคือเขาไม่ได้รีเจนไว้แรงมากนะอาการหน่วงของรถเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาที่เป็นเนินที่มันชันมากๆต้องคอยแตะเบรกลงไปช่วยนะครับให้รถชะลอความเร็วลงมาหน่อยคือลงเนินสักความเร็ว 40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยยังรู้สึกว่ามันจะปลอดภัยนะครับถ้าลงเร็วกว่านี้มันจะเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วเผื่อมีอะไรผิดพลาดขึ้นมานะแล้วก็ตอนนี้ค่ารีเจนที่เห็นอยู่บนแอป Car Scanner นะครับที่ขึ้นว่าสูงสุดเนี่ยอยู่ประมาณ80กิโลวัตต์ลองเหยียบตรงนี้แรงเหยียบเบรกๆเมื่อกี้ลองเหยียบเบรกแรงๆแต่ว่ายังไม่กล้ากระทืบลงไปครับถนนมันเปียกอยู่มันจะลื่นถลายได้คือข้อมูลจากแอป Car Scanner เนี่ยเหมือนส่งดีเลย์อยู่นิดๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ผมกดเบรกลงไปเมื่อกี้ทันทีมันก็ไม่ได้ส่งมาเรียลไทม์สักเท่าไหร่ตอนลองเปิดโหมดวันเพดอลได้ปะตอนนี้เรายังไม่เปิดโหมดวันเพดอลนะครับลองลงแบบปกติก่อนยังไงเดี๋ยวเราต้องขับขึ้นมาแล้วเราค่อยทดสอบให้ดูนะครับว่าลงแบบวันเพดอลกับลงแบบรีเจนเนี่ยตัวจานเบรกจะร้อนทั้ง2แบบหรือว่าร้อนแค่แบบเดียวนะครับแล้วก็ระหว่างที่เราขับลงเขาอยู่นะครับรู้สึกว่าอุณหภูมิมอเตอร์เนี่ยจะเพิ่มขึ้นด้วยเป็น83องศาเมื่อกี้ตอนเราขึ้นไปถึงมันต่ำกว่า80นะครับกลายเป็นว่าเขาใช้มอเตอร์มารีเจนแล้วอุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นไป84แล้วแต่ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเราขึ้นแล้วเราลงทันทีด้วยก็มีความร้อนสะสมจากตอนที่ขึ้นเขามาด้วยแต่ขั้นโดยปกติที่ลองเวลาเราขับลงเขานะอุณหภูมิมันจะไม่เพิ่มขึ้นเยอะขนาดนี้นี่อุณหภูมิเพิ่มขึ้นเยอะกว่าเราขับขึ้นนะเพราะเราใช้เบรกหรือปะเพราะถ้าปกติเราลงด้วยวันเพดอลก็ไม่ค่อยต้องใช้เบรกไม่รอบหลังๆเนี่ยคันอื่นๆได้เอาลองให้ดูแล้วนะครับถ้าลงแบบวันเพดอลเนี่ยมันจะมีการใช้เบรกด้วยทำให้จานเบรกร้อนก็คือต้องลงแบบใช้รีเจนจานเบรกจะไม่ค่อยร้อนนะครับตรงนี้ก็ทางคดเคี้ยวเป็นตัว S เลยนี่อุณหภูมิยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับก็พอดีรอบนี้เราเป็นการลงแบบใช้งานรีเจนเดี๋ยวไปถึงจุดที่จอดเพื่อจะกลับขึ้นมาใหม่เนี่ยก็จะได้วัดอุณหภูมิที่จานเบรกดูด้วยเลยนะครับแล้วก็เท่าที่ผมสังเกตนะครับยังไงซะเวลาที่เราเหยียบเบรกเพื่อรีเจนเนี่ยมอเตอร์ก็ทำงานตัวเดียวตลอดนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราให้มอเตอร์ไซค์เขาลงไปก่อน
จะลองเหยียบเบรกหนักๆอีกทีดูนะครับเนี่ยค่ารีเจนมันขึ้นแค่-71 กิโลวัตต์คือข้อมูลมันไม่เรียลไทม์อ่ะตอนที่มันขึ้นไปลบมากๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ขึ้นมาโชว์พอดีครับก็เลยทำให้ไม่ได้เห็นค่าที่มันสูงสุดนะแล้วก็เดี๋ยวเรากลับรถที่จุดนี้นะครับพอดีเลยแล้วก็เดี๋ยวผมลงไปวัดอุณหภูมิจานเบรกดูด้วยระหว่างนี้ก็เป็นการจอดให้อุณหภูมิตัวมอเตอร์ลงสักหน่อยนะครับมันจะได้เท่าเทียมกันกับตอนที่ขึ้นด้วยโหมดสปอร์ตตอนนั้นน่าจะอุณหภูมิประมาณสัก50 กว่าถึง60 องศานะครับช่วงที่เราจะขับขึ้นเดี๋ยวมาดูที่อุณหภูมิจานเบรกนะครับอุณหภูมิจานเบรกจุดที่ร้อนสุดนะครับประมาณ48 องศาแล้วก็บริเวณตรงกลางเนี่ยอยู่40 กว่าองศานะครับแปลว่าตอนที่เราใช้รีเจนมาเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการชะลอความเร็วลงเขานะครับอุณหภูมิจานเบรกเนี่ยไม่ได้สูงมากเนี่ยมาดูที่ล้อหลังบ้างล้อหลังสูงสุดก็อยู่ประมาณ46 องศาตรงกลางอยู่ประมาณ38นะครับเมื่อกี้จอดอยู่ประมาณ 3-5 นาทีนะครับอุณหภูมิมอเตอร์เนี่ยก็ลงมาที่50 องศาทีนี้ตอนนี้เราจะขับขึ้นด้วยโหมด normal จะเป็นการใช้งานมอเตอร์ตัวหลังอย่างเดียวนะครับแล้วก็ผมเปิดใช้งาน one pedal drive ไว้เรียบร้อยนะเวลาที่เราหยุดตรงบริเวณเนินชันเนี่ยรถจะได้หยุดนิ่งอยู่กับที่นะครับสำหรับ normal mode นะครับถ้าเราแตะคันเร่งแบบธรรมดาเนี่ยไม่ได้กดกระแทกลงไปนะครับจะเป็นการใช้งานมอเตอร์ชุดหลังอย่างเดียวเดี๋ยวเวลาที่ขับขึ้นนะครับผมจะค่อยๆเหยียบคันเร่งก็คือไม่เหยียบลงไปแรงเกินไม่งั้นมอเตอร์หน้าจะเข้ามาช่วยนะครับเราจะลองใช้งานมอเตอร์ตัวหลังเป็นหลักแล้วก็ตอนนี้อุณหภูมิมอเตอร์ขึ้นมาที่67 องศานะครับอุณหภูมิภายนอกตอนนี้อยู่ที่26 องศาผมค่อยๆแตะคันเร่งลงไปนะครับก็ยังทำงานมอเตอร์หลังอย่างเดียวอยู่ตอนนี้จะสังเกตว่าอุณหภูมิมอเตอร์เนี่ยเพิ่มขึ้นมาที่70 องศาแล้วนะครับตอนนี้ขึ้นมา80แล้วเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าพอเราขึ้นด้วยมอเตอร์เดียวเนี่ยตัวหลังอุณหภูมิมอเตอร์จะเพิ่มสูงขึ้นเมื่อกี้ที่เราขึ้นด้วยสปอร์ตโหมดเนี่ยใช้งานมอเตอร์2ตัวนะครับ
กดแบบอัดขึ้นมาบนดอยเนี่ยอุณหภูมิมอเตอร์ยังไม่ขึ้นมาเร็วขนาดนี้เดี๋ยวเราลองหยุดตรงเนินนะครับปึ๊บรถหยุดนิ่งอยู่กับที่เพราะว่าเราเปิดone pedalค่อยๆกดคันเร่งลงไปถึงแม้ผมจะใช้มอเตอร์ตัวเดียวนะครับตัวหลังเนี่ยเวลาเรากดคันเร่งเพื่อออกตัวนะครับคือมันไม่ได้รู้สึกว่ารถหนักเลยนะก็ตัวมอเตอร์เขาก็คือยังเรียกว่ากำลังเหลือๆนะครับถ้าเป็นคันที่มันแบบว่าเราขับแล้วน้ำหนักมันเยอะเกินอ่ะตอนที่เราแตะลงไปที่คันเร่งเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าเราต้องพยายามกดลงไปให้มันลึกพยายามเค้นออกมาใช่สำหรับคันนี้ก็เนี่ยผมแค่แตะเบาๆถ้าดูเปอร์เซ็นต์การใช้พลังงานยังอยู่ประมาณ 39% นะครับตอนที่เราเอาMaxxut 9คันนั้นรถเขาหนักมากนะครับแล้วก็ยังขนปูนมาอีกเอาไว้ท้ายรถใช่ตอนที่ผมแตะคันเร่งแล้วดูจากเปอร์เซ็นต์การใช้พลังงานเนี่ยสัดส่วนใหญ่มันจะเกิน 50-60% ขึ้นไปนะครับคือเรารู้ได้เลยว่าแบบรถมันหนักอ่ะแล้วก็กำลังมอเตอร์มันไม่ได้แบบว่าสัมพันธ์กันกับน้ำหนักรถนะครับถ้าจำไม่ผิดคันนั้นรวมบรรทุกน้ำหนักแล้วเกือบ3 ตันหรือเปล่าหนักมากจริงๆใช่มอเตอร์ตัวเดียวเนี่ยสำหรับคันนี้ตอนนี้อุณหภูมิยังอยู่ประมาณ89นะครับขึ้นมา90แล้วเป็นการขึ้นแบบไปเรื่อยๆนะครับไอ้ขึ้นแบบช้าๆเนี่ยก็กินแรงใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ความเร็วขึ้นไปถ้าผมกระแทกลงไปเนี่ยมอเตอร์หน้าจะทำงานเลยนะครับโอ้เนี่ยตอนนี้เราใช้มอเตอร์หลังอย่างเดียวนะครับรู้สึกถึงว่าเมื่อกี้พอล้อหลังมันฟรีอย่างเดียวแต่ว่าเนี่ยมีมอเตอร์คู่มาช่วยแล้วจริงๆแล้วถ้ารถเกิดอาการสลิปเนี่ยตัวมอเตอร์หน้าก็จะเข้ามาทำงานช่วยเหมือนกันโอเคเดี๋ยวผมต้องไม่กดลึกเกินไปเดี๋ยวเราได้มอเตอร์หน้ามาช่วยนะครับเดี๋ยวจะหาว่าโกงนะ โอเคตอนนี้เรายังใช้มอเตอร์หลังเป็นหลักนะครับสำหรับมอเตอร์ตัวหลังของคันนี้นะครับพละกำลังนี้อยู่ที่231แรงม้าแล้วก็มอเตอร์ตัวหน้าเนี่ย201แรงม้ารวมกันทั้งหมดเป็น435แรงม้านะครับตอนนี้อุณหภูมิเพิ่มขึ้นมาที่95องศาแล้วผมเพิ่งจะมาใช้คาร์สแกนเนอร์กับรถคันที่รีวิวช่วงหลังๆนี้นะครับอย่างคัน Maxxut 9เนี่ยตอนที่รูปเต่าขึ้นนะอุณหภูมิมอเตอร์จะอยู่ประมาณ140องศานะครับตรงนี้เป็นทางตรงๆนะครับผมจะค่อยๆแตะคันเร่งเพื่อเพิ่มความเร็วขึ้นมานะอุณหภูมิขึ้นมาแตะที่100องศานะครับเมื่อกี้เสียงอะไรไม่แน่ใจวันนี้อุณหภูมิภายนอกไม่ค่อยสูงเลยนะครับอยู่ที่22องศาพอเราขึ้นมาถึงจุดนี้แล้วแต่ดูจากอุณหภูมิมอเตอร์โดยรวมเนี่ยยังไม่ถึง100องศาสักเท่าไหร่เลยผมว่าคันนี้การจัดการความร้อนก็ทำงานได้ดีนะครับสมมุติว่าให้วันนี้มันร้อนๆเนี่ยเราบวกขึ้นไปอีกสัก20องศาเลยก็ได้อุณหภูมิมอเตอร์อาจจะไปที่120องศาก็ยังไม่ได้สูงมากขนาดที่ผมเคยเจอกับคันอื่นนะครับเมื่อกี้เราเนี่ย
พอจุดนี้มันอาจจะกำลังไม่พอหรือเปล่าคือผมแตะเบาๆทั้งที่อยู่ในโหมด normal มอเตอร์ทำงาน4ตัวไม่ใช่มอเตอร์ทำงานทั้ง2ตัวนะครับก็จะเป็นช่วงสุดท้ายนี้พอดีมันเป็นโค้งแล้วก็เนินชันมากๆรถอาจจะเห็นว่ามันต้องใช้กำลังตัวมอเตอร์หน้าเข้ามาช่วยพอเราขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วนะครับอุณหภูมิมอเตอร์ก็จะเริ่มคูลดาวน์ลงแล้วลดลงมาเหลือ90องศาแล้วก็เนื่องจากเราขับลงแล้วขับขึ้นเนี่ยเป็นรอบที่2แล้วตอนนี้แบตเตอรี่เหลือแค่ 42% นะครับแล้วก็ระยะทางที่ขึ้นว่าจะวิ่งได้เนี่ย150 กิโลเมตรดูแล้วขับกลับไม่ถึงเชียงใหม่อาจจะต้องแวะชาร์จที่เชียงดาวขากลับนะครับทุกครั้งนี่ผมพาขับขึ้นแค่รอบเดียวแต่ว่าคันเนี้ยทดลองให้ดูเลยนะครับขึ้นแบบ2มอเตอร์กับขึ้นด้วยมอเตอร์เดียวก็ปลอดภัยหายห่วงไม่เจอรูปเต่านะครับได้มาแก้มือให้ MG4 เรียบร้อยนะครับ แวะจอดที่ลานกลางเต็นท์ดอยอ่างขางที่ม่อนสนนะคะแล้วก็เนี่ยครับอุณหภูมิมอเตอร์เนี่ยลดลงมาเรื่อยๆแล้วเหลือ77องศาระยะทางเหลือ159กิโลเมตรแล้วก็แบตเหลือ 42% นะครับก็เหลือตอนขับลงอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะต้องขับลงด้วยการเปิดใช้งาน One Pedal Drive ดูว่าเวลาที่เราใช้งาน One Pedal เนี่ยตัวเบรกมันจะร้อนหรือเปล่านะครับเมื่อกี้เราลงแบบรีเจนเห็นแล้วว่าอุณหภูมิเบรกเนี่ยไม่ได้สูงขึ้นมากนะครับได้บรรยากาศทะเลหมอกเลยนะครับตอนนี้หมอกกำลังพัดมาทางนี้พอดีเลยใช่ค่ะนี่มองไปนี่ขาวโพลนเลยนะคะถ้าดูในคลิปอื่นเนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้จริงๆเนี่ยเรามองลงไปเนี่ยมีวิวทิวทัศน์ของหมู่บ้านด้านล่างแล้วก็ถนนด้วยนะตอนนี้มองไม่เห็นอะไรเลยก่อนเราขึ้นมาฝนเพิ่งหยุดไปพอดีด้วยนะครับใช่และตอนนี้เราก็อยู่กับโลคอลไกด์อีก2นะคะนี่นะครับเราเข้าไกด์ตอนนี้นอนเล่นแล้วนะคะเมื่อกี้ตอนเดินลงบันไดมาด้วยกันนี่แซงหน้าพานำมาเลยไม่คิดว่าวันนี้ขึ้นมาเราจะได้เจอหมอกเยอะขนาดนี้นะครับหมอกลงเต็มลานกลางเต็นท์ม่อนสนเลยนะครับตอนเนี้ยเมื่อกี้ตอนที่ผมเดินมาหมอกมันยังไม่เคลื่อนมาทางนี้นะครับมาดูที่เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ก่อนขับลงนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ที่ 40% ระยะทางเหลือ154กิโลเมตรในส่วนของอุณหภูมิมอเตอร์ตอนนี้อุณหภูมิเหลืออยู่แค่34องศานะครับเพราะว่าเราจอดรถไว้สักพักเลยไปดูวิวแล้วก็กินข้าวนะครับสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวผมจะขับลงด้วยการใช้ One Pedal Drive นะครับในส่วนของโหมดที่เป็น Hill Descent Control นะครับที่เป็นระบบช่วยการลงทางชันเนี่ยผมยังหาเมนูไม่เจอนะครับคันนี้ก็อาจจะไม่ได้ลองให้ดูนะครับมาดูในส่วนของอุณหภูมิจานเบรกก่อนที่จะขับลงนะครับให้ดูตรงกากบาทสีขาวนะครับผมจะเล็งไปที่บริเวณจานเบรกอุณหภูมิอยู่ประมาณ27องศาตรงนี้ก็27นะครับส่วนที่เห็นร้อน35องศานี้มันเป็นลดระบายอากาศออกมานะครับทางนู่นทะลุมองข้ามไปตรงด้านหลังจานเบรกนู่นนะครับแล้วก็ที่จานเบรกหลังก็อยู่ประมาณ26องศานะครับ
อุณหภูมิจานเบรกทุกล้ออยู่ประมาณ 26-27 องศาก็เดี๋ยวเราจะลงโดยการเปิด One Pedal นะครับสำหรับคันนี้เวลาที่เราจอดระดับเครื่องนะตัว One Pedal Drive เนี่ยจะปิดการทำงานนะครับเราต้องมาเปิดอีกทีหนึ่งส่วนพวกค่าอื่นๆที่เราตั้งไว้เนี่ยคันนี้ก็จะยังมีจำค่าไว้ได้นะครับพวกเกี่ยวกับเลนแอซิดต่างๆถ้าหากเราปิดไปไม่จำเป็นต้องมาปิดใหม่อีกรอบส่วนตัวโหมดการทำงานถ้าเราจอดไว้สักพักมันจะกลับมาที่โหมด normal นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลงด้วยโหมดสปอร์ตไปเลยนะครับจะได้เหมือนกับคราวแรกที่พาขับลงในโหมดสปอร์ตในโหมดสปอร์ตนะครับเนี่ยตั้งแต่ที่ความเร็วเริ่มต้นนะครับเราแตะคันเร่งออกไปมอเตอร์จะทำงานทั้ง2ตัวเลยนะครับแล้วก็ผมจะเปิดทั้ง One Pedal Drive แล้วก็ตั้ง Regen ไว้ที่ระดับ3ถ้าเป็น One Pedal Drive Regen จะขึ้นเป็นตัว S นะครับจะปรับตั้งค่าการ Regen ไม่ได้ตอนนี้เวลาที่เรายกเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยจะเห็นว่าค่า Regen ติดลบนะครับเดี๋ยวผมลองกดดูการตั้งค่านะ Vehicleคือถ้าเราเปิดใช้งาน One Pedal Drive เนี่ยจะไม่สามารถตั้งค่า Regen ได้นะครับมันจะขึ้นเป็นตัว S แล้วก็ลองที่ความเร็วต่ำๆที่ความเร็วต่ำๆเนี่ยค่า Regen ก็ติดลบนะครับสามารถ Regen ที่ความเร็วต่ำได้ตรงนี้นะครับเราจะเริ่มลงทางลาดชันแล้วถ้าลงเนินอยู่เนี่ยแล้วผมแตะคันเร่งออกไปในโหมดสปอร์ตนะครับมอเตอร์จะทำงานเพียงด้านหลังนะครับแตะเบาๆนะครับแต่ว่าถ้าเราแตะลงไปลึกขึ้นถึงมอเตอร์น่าจะเข้ามาทำงานนะครับแต่ถ้าเป็นทางราบเนี่ยแค่เราแตะเท้าที่คันเร่งนะครับมอเตอร์หน้าก็จะทำงานแล้วตอนนี้ก็5:40นะครับแทบจะไม่มีรถขึ้นลงตรงนี้เป็นจุดที่ชันๆนะผมจะลองยกเท้าออกจากคันเร่งนะครับอันนี้รถยังไหลไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆไหลลงที่ความเร็ว24องศา23องศาพูดผิดครับความเร็ว23กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ถ้าเป็นตรงนี้ที่มันไม่ชันมากรถก็จะหยุดเลยนะครับโอเคเราแตะคันเร่งลองดูตรงนี้นะครับถ้าช่วงชันมากๆเนี่ยมันจะไหลไปได้ที่ความเร็วต่ำๆอยู่นะดูนะครับตรงเนี้ยเมื่อกี้ตอนที่เราไม่ได้ใช้ One Pedal Drive ลงเนี่ยความเร็วมันจะเพิ่มนะครับแต่ถ้าตอนนี้ที่เราเปิดใช้งานอยู่จะไหลไปที่ความเร็วประมาณ36-37กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าระยะทางมันชันเพิ่มขึ้นนะครับความเร็วก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นแต่ถือว่าหน่วงความเร็วไว้ได้ดีกว่าการใช้ Regen เพียงอย่างเดียวนะครับระหว่างที่รถไหลลงด้วยการใช้งาน One Pedal Drive เนี่ยค่า Regen จะอยู่ประมาณ-45 กิโลวัตต์ตอนนี้ผมยังไม่ได้แตะเบรกเพิ่มนะครับจริงๆมันไม่ต้องแตะเบรกผมยังไม่ได้แตะคันเร่งเพิ่มนะครับตอนนี้พอมันเป็นทางราบเนี่ยรถก็แทบจะหยุดนะครับเราต้องแตะคันเร่งเพิ่มแต่ว่าถ้ารถมันไหลเร็วเกินนะครับเมื่อกี้พูดผิดพูดถูกไปเราก็ค่อยแตะเบรกเพิ่มเข้าไปอีกทีเราก็ดูที่จอกลางนี่นะครับมอเตอร์หลังทำงานเป็นหลักเลยนะเวลาที่เราขับลงด้วยโหมดสปอร์ตแล้วก็อุณหภูมิมอเตอร์เนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับตอนที่เราขับออกมาเนี่ยมันประมาณ30-40นี่ขึ้นมา64องศาแล้วผมลองเบรกนะครับตรงนี้แรงๆไม่มีรถตามมาการรีเจนก็ใช้แค่มอเตอร์ด้านหลังนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไปตรงนี้เพื่อไปวัดอุณหภูมิจานเบรกดูนะครับว่าใช้งานวัน Pedal Dive เนี่ยจานเบรกจะร้อนหรือเปล่านะครับมาดูอุณหภูมิจานเบรกนะครับเริ่มที่ล้อหน้าด้านขวาก่อนรู้สึกว่าจานเบรกเนี่ยความร้อนแทบจะไม่ต่างจากเดิมนะครับก่อนที่เราขับลงเนี่ยอยู่ประมาณ 26-27 องศาเนี่ยก็ขึ้นเนี่ยยังอยู่ 26-27 อยู่เลยในบางส่วนก็ขึ้นไป 29 นะครับคันนี้ใช้งาน One Pedal Dive เนี่ยแสดงว่าเขาไปใช้ระบบ Auto Regen เพื่อหน่วงความเร็วเป็นหลักนะครับอุณหภูมิจานเบรกแทบจะไม่ต่างจากเดิมเลยนะครับอยู่ประมาณ 26-27 องศาทั้ง4ล้อก็เท่ากันเลยนะครับก็แสดงว่าคันนี้เนี่ยการลงเขาเนี่ยใช้โหมด One Pedal Drive เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะใช่แล้วก็หน่วงความเร็วไว้ค่อนข้างแรงนะครับคือถ้าเราใช้แค่ตัว Regen Level 3 เนี่ยรถจะไหลแล้วก็เพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆแต่ใน One Pedal Dive เนี่ยดูอย่างเช่นตรงนี้นะครับก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วนะครับแล้วก็เนี่ย32 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนโหมด Hill Descent Control นะครับสำหรับในรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นที่มีตัว SDC เนี่ยที่ช่วยในการลงเขาจะเป็นการใช้งานระบบเบรกนะครับเท่าที่ผมลองดูเนี่ยอันนั้นจะทำให้จานเบรกร้อนนะครับคันนี้พอดีผมยังหาไม่เจอจริงๆก็เลยไม่ได้ลองให้ดูนะครับไม่แน่ใจว่ามีมาใน MG4 นี้หรือเปล่านะครับช่วงที่เราปล่อยเท้าออกจากคันเร่งนะครับแล้วตัว Regen ทำงานเนี่ยบนหน้าจอจะเห็นมันขึ้นติดลบประมาณสัก25นะครับลบ 25% ส่วนกำลังไฟที่มัน Regen กลับเนี่ยจะอยู่ประมาณ 40-50 กิโลวัตต์นะครับที่เป็นค่าติดลบอันนี้คือเวลาที่เราแค่ยกเท้าออกจากคันเร่งนะครับเนี่ยลบ 49 กิโลวัตต์ยังไม่ได้แตะเบรกเพิ่มนะครับสมมุติว่าผมแตะเบรกเพิ่มเข้าไปขึ้นมาลบ 61 กิโลวัตต์นะครับเมื่อกี้มันเป็นระยะทางสั้นๆแต่ถ้าเป็นเวลาที่เราขับที่ความเร็วสูงมาหน่อยเนี่ยเราก็กดเบรกลงไปแรงๆคิดว่าค่า Regen น่าจะขึ้นได้สูงกว่านี้นะครับระหว่างที่ขับมาเมื่อวานเนี่ยก็มีช่วงที่ผมได้กดเบรกลงไปลึกๆนะค่า Regen ที่เห็นสูงสุดจะอยู่ประมาณสักลบ 90 กิโลวัตต์นะครับยังไม่เห็นขึ้นไปถึงลบ 100 กิโลวัตต์แล้วก็ในคันเนี้ยถ้าเขาทำงานตามกราฟิกที่โชว์อยู่ตรงนี้นะครับก็คือเวลาที่ Regen เนี่ยใช้เพียงมอเตอร์ตัวหลังอย่างเดียวนะครับซ่อมมอเตอร์ไซค์หรือเปล่าน่าจะยางรั่วหรือเปล่าเพราะว่าถอดล้อเลยยางรั่วนะเปลี่ยนยางในโอเคตรงนี้มันเป็นทางที่เรามองไปเห็นได้ไกลๆนะครับลองเพิ่มความเร็วแล้วเดี๋ยวผมจะลองเหยียบเบรกลงไปเสริมเพื่อดูกำลังไฟในการ Regen ครับลองตรงนี้ลบ 74 กิโลวัตต์นะครับเอาใหม่อีกสักทีหนึ่งเนี่ยเราจะได้กดนานๆนี่ลบมันค้างที่ลบ 99 กิโลวัตต์นะครับคันนี้ Regen ได้สูงสุดที่ลบ 99เมื่อกี้เลขลบ 99 ค้างเลยนะครับคือถ้าเราต้องการจะดูว่ามันสามารถ Regen กำลังไฟได้สูงสุดเท่าไหร่เนี่ยต้องหาพื้นที่ทางตรงๆแบบเมื่อกี้นะครับขับมาที่ความเร็วสูงหน่อยแล้วก็กดเบรกลงไปถ้าเป็นรถคันอื่นที่ข้อมูลจาก Car Scanner มันไม่ดีเลยนะครับ
คือเราจะเห็นตัวเลขที่มันเรียลไทม์กว่านี้อันนี้ใน MG4 รู้สึกว่าจะดีเลย์อยู่นิดนึงเนี่ยตัวเลขมันจะค่อยๆเปลี่ยนไปมานะครับแล้วเดี๋ยวผมแวะวัดอุณหภูมิจานเบรกให้ดูอีกทีนึงนะครับจุดที่เราวัดอุณหภูมิกันประจำว่าลงต่อเนื่องมาเนี่ยจากเมื่อกี้อุณหภูมิจานเบรกประมาณยังไม่ถึง30องศานะครับแถวๆตรงกลางจานเนี่ยดูซิว่ามันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าแล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่เราเพิ่มขึ้นมาเป็น 45% แล้วนะครับตอนที่จะเริ่มขับลงมาเนี่ยมีประมาณ 40% ทุกครั้งก่อนที่จะมีการทดสอบวิ่งด้วยความเร็วแล้วก็เบรกกระทันหันเนี่ยเราก็จะดูแล้วนะคะว่ารอบข้างแล้วก็โดยเฉพาะด้านหลังเนี่ยไม่มีรถตามมาใช่เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ดูรถหลังนะรถเขาตามมาแล้วเราเบรกกระทันหันนะก็อันตรายต่อรถด้านหลังนะครับเมื่อกี้ถ้าดูในกล้องตัวขวามือผมเนี่ยน่าจะเห็นในกระจกมองข้างว่าไม่มีรถตามมานะครับโอเคเดี๋ยวผมไปวัดอุณหภูมิจานเบรกให้ดูครับมาดูที่อุณหภูมิจานเบรกนะครับสำหรับอุณหภูมิจานเบรกหน้านะก็เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับตอนอยู่ข้างบนเนี่ยประมาณ27นี้เพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณ 30-40 องศาบริเวณตรงกลางจานนะครับแล้วก็ตรงขอบเนี่ยขึ้นไปที่50กว่าองศามาดูที่ล้อหลังบ้างนะครับสำหรับอุณหภูมิจานเบรกล้อหลังเนี่ยก็จะน้อยกว่าด้านหน้าอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาที่เราขับลงทางชันเนี่ยหรือเวลาที่เราเบรกตัวน้ำหนักเนี่ยมันจะไปทางล้อหน้าเป็นหลักนะครับเวลาที่เราเบรกที่จานเบรกหน้าเนี่ยก็จะรับภาระมากกว่านะครับล้อหลังซ้ายนะครับก็ใกล้เคียงกันและล้อหน้าซ้ายนะครับก็อยู่ที่30กว่าถึง50องศานะครับที่สูงที่สุดซึ่งอุณหภูมิประมาณนี้ไม่ได้ถือว่าสูงเลยนะครับหากเป็นรถน้ำมันนะครับไม่ได้มีตัวมอเตอร์รีเจนมาช่วยหน่วงความเร็วเนี่ยขับลงอ่างขางมาขนาดนี้อย่างน้อยต้องมีเป็นอุณหภูมิ100กว่าองศานะครับก็ได้เห็นอุณหภูมิจานเบรกแล้วนะครับลงดอยอ่างขางมาขนาดนี้อุณหภูมิเพิ่มขึ้นเล็กน้อยลองเบรกยาวๆอีกสักทีนึงด้านหลังไม่มีรถมานะครับข้อมูลมันดีเลย์ไปหน่อยนะครับเราเลยเห็น-67 กิโลวัตต์ก็ตอนนั้นน่าจะไม่เกิน-99นะครับที่สูงสุดของคันนี้อันนั้นเรากดเบรกค้างได้ตั้งนานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะครับบนพวงมาลัยเราเนี่ยด้านซ้ายและขวาจะมีรูปดาวอยู่นะครับตอนเนี้ยที่ปุ่มฝั่งซ้ายผมตั้งให้เป็นการกดเพื่อเปลี่ยนโหมดในการขับขี่แล้วก็ที่ปุ่มฝั่งขวาเนี่ยเป็นการเปลี่ยนค่าการรีเจนนะครับว่าเป็นเลเวล1เลเวล2หรือเลเวล3ช่วงที่ขับมานะครับถ้าผมอยากให้รถเนี่ยประหยัดหน่อยก็เปลี่ยนไปใช้โหมด Eco หรือ Normal ที่กดจากปุ่มนี้ได้เลยนะครับผมกดปุ๊บเนี่ยมันก็ไล่ไปตามโหมดที่มีนะครับเริ่มจาก Snow Eco Normal Sport แล้วก็ Custom อย่างเช่นตอนนี้ขับ Eco อยู่แล้วมันเป็นช่วงที่แบบเข้าโค้งเยอะนะครับผมอยากจะเข้าโค้งแบบมั่นใจหน่อยก็กดรูปดาวไป2ทีตอนนี้ก็เป็นการขับเคลื่อน4ล้อนะครับค่อนข้างสะดวกเลยเมื่อกี้ผมแค่จอดลงจากรถไปแป๊บเดียวนะครับก็เข้าเกียร์ P แต่ยังไม่ได้ดับรถนะครับตัว One Pedal Drive เนี่ยเขาถูกปิดการทำงานลงไปเราต้องเปิดขึ้นมาใหม่ถ้าเราจะใช้งานนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปใช้งานโหมด Normal ดีกว่าโหมด normal แล้วก็ตั้ง regen ไว้ที่ level 3นะครับจะกลับมาใช้เป็นมอเตอร์ด้านหลังตัวเดียวเพราะว่าแบตเราเหลือน้อยนะครับเหลือ 45% ก็คือตอนเนี้ยยังลงไปไม่ถึงหน้าโรงเรียนนะครับแต่ว่าได้แบตคืนมาแล้ว 5% ระยะทางเพิ่มขึ้นมาเป็น169กิโลเมตรซึ่งขับกลับไปที่เชียงใหม่เนี่ยมันประมาณ140กิโลเมตรนะครับ
มันน่าจะไปไม่ถึงก็คงต้องไปแวะชาร์จที่ PEA เชียงดาวก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับก่อนลงมาแบตเตอรี่เหลือ 40% ระยะทางที่จะวิ่งได้เนี่ยประมาณ150กิโลเมตรก็ขับลงมาระยะทาง12กิโลได้แบตเตอรี่เพิ่มมา 5% กับระยะทางที่เพิ่มขึ้นมาอีกเกือบ20กิโลเมตรแล้วก็มาดูที่ตรงนี้นะครับระยะทางที่เราเริ่มขับจากที่นี่ขึ้นไป2รอบนะครับที่ผมขับขึ้นขับลงทั้งหมดเนี่ย37กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานสำหรับการขับขึ้นลงดอยอ่างขางนะครับ 23.3 กิโลวัตต์ต่อ100กิโลเมตรแล้วก็มาดูที่หน้าจอกลางตรงนี้นะครับตัว Sync Start เนี่ยก็คืออันเดียวกันกับที่ผมกด Restart เขาก็จะมีบอก Regen Benefit นะครับก็คือทั้งหมดที่เราขับไประยะทาง37กิโลเมตรเนี่ย Regen ไฟกลับเข้ามาได้10กิโลวัตต์นะครับได้คืนมา10หน่วยอันนี้ก็จะเป็นกราฟการใช้พลังงานนะครับช่วงที่เราขับขึ้นลงเขาก็จะอยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับระยะทางที่เราจะขับกลับไปที่เชียงใหม่นะครับ146กิโลเมตรแล้วก็ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นโหมด Eco ระยะทางบนหน้าจอ179กิโลเมตรคือมันใกล้เคียงกันมากๆถ้าจะขับไปให้ได้ถึงนะครับอาจจะต้องขับสักความเร็ว80แต่จริงๆระหว่างทางที่เราจะขับนะครับมันก็ขับเร็วไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ช่วงที่เป็นทางโค้งนะครับยิ่งถ้าเราเจอรถอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็ใช้ความเร็วได้ประมาณ 50-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับเส้นทางจากฝางกลับไปทางชายปราการทางเชียงดาวแต่ถ้าจะขับแบบไม่ต้องกังวลมากเนี่ยเดี๋ยวผมพาดูด้วยกันนะครับถ้ามันแบตไม่พอแล้วจริงๆเนี่ยเราแวะชาร์จเชียงดาวสักแค่แป๊บเดียวก็ได้ให้กลับถึงเชียงใหม่ได้แบบไม่ต้องกังวลนะครับถ้าสังเกตดูจากในแผนที่นะครับเส้นทางที่เราขับตอนนี้มันจะเป็นเส้นทางคดเคี้ยวไปเรื่อยๆเลยนะครับอย่างตอนนี้ผมขับอยู่ในโหมด normal นะมอเตอร์หลังทำงานอยู่แล้วก็ผมจะเข้าโค้งตรงนี้สมมุติว่าเข้าโค้งหน้าเนี่ยมันเป็นโค้งที่หักโค้งมากๆแล้วผมอยากจะเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตก็แค่กดปุ่มตรงนี้นะครับปึ๊บเป็นสปอร์ตแล้วทีเนี้ยเวลาเราเข้าโค้งนะเข้าโค้งได้มั่นใจยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็ลองกดให้ดูนะครับเวลาที่เราต้องการใช้งานจริงเนี่ยค่อนข้างสะดวกเลยนะเส้นนี้นะครับเวลาที่ขับกลับเนี่ยจะกลับได้เร็วหรือช้านี่ก็ขึ้นอยู่กับรถด้านหน้าด้วยนะครับถ้าเราเจอรถที่ขับช้าๆเนี่ยก็ต้องตามเข้าไปเรื่อยๆเพราะว่ากว่าจะแซงได้เนี่ยก็ต้องหาช่วงที่มันเป็นทางตรงๆหน่อยนะครับ
แล้วก็พอเราต้องขับช้าเนี่ยผมเลยเปลี่ยนมาขับในโหมด Eco พอเปลี่ยนมาที่โหมด Eco นะครับตอนนี้ระยะทางที่จะวิ่งได้เนี่ยเหลืออีก147กิโลเมตรแล้วก็ระยะทางที่เราจะต้องวิ่งจริงอีก100กิโลเมตรที่กลับเข้าเชียงใหม่นะครับเผลอๆนี่อาจจะไม่ต้องแวะชาร์จที่เชียงดาวนะเดี๋ยวผมจะลองขับไปดูก่อนนะครับดูว่าตอนที่เราขับไปถึงตรงเชียงดาวแล้วเนี่ยถ้าแบตมันยังเหลือพอก็อาจจะวิ่งตรงไปเชียงใหม่เลยนะครับในขาวิ่งกลับเนี่ยมันกึ่งเหมือนเราวิ่งลงเขาด้วยนะครับมันก็จะใช้พลังงานน้อยกว่าตอนขาที่ขับมาสำหรับแสงหน้าจอนะครับในตอนกลางคืนเนี่ยถึงแม้เราจะปรับลงให้ต่ำสุดนะครับแต่ก็อาจจะรู้สึกว่าแยงตานะครับเพราะว่าสีดำของพาเนลเขาเนี่ยเวลาที่เราปรับให้มันมืดสุดมันก็จะยังไม่มืดนะครับมันจะดูเทาๆหน่อยเวลาที่เราขับในถนนมืดแบบสนิทแบบนี้นะครับเราจะรู้สึกว่าแสงเนี่ยจะแยงตานะครับส่วนในจอกลางเนี่ยเขายังสามารถปิดตัวจอได้อยู่นะครับอันนี้มันเลยไม่มีปัญหาปึ๊บเนี่ยมันจะเป็นสีออกดำๆเทาๆหน่อยไม่ได้แยงตาเท่าตัวจอด้านหน้าคนขับนะครับแต่ผมก็เห็นสำหรับคนที่ใช้ MG4 นะเขาก็อาจจะเอาตัวฟิล์มที่เป็นฟิล์มลดแสงนะครับมาติดทับลงไปอีกทีหนึ่งก็ช่วยในเรื่องแสงที่แยงตาในตอนกลางคืนได้นะครับแบตเตอรี่เหลือ 25% นะครับจะวิ่งได้อีก 98 กิโลเมตรแล้วก็เราขับมาแล้วทั้งหมด 284 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.1 กิโลวัตต์/ต่อ 100 กิโลเมตรเดี๋ยวจะต้องขับไปอีกระยะทาง 36 กิโลเมตรนะครับก็จะถึงที่เชียงใหม่สรุปว่าแบตที่เหลือเนี่ยเราสามารถขับจากที่ดอยอ่างขางถึงเชียงใหม่ได้เลยนะครับขับกลับมาถึงที่เชียงใหม่แล้วนะครับตอนนี้จอดอยู่ที่โลตัสคำเที่ยงมาดูระยะทางที่เราวิ่งมาวันนี้นะครับ321 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 15.8 กิโลวัตต์/ต่อ 100 กิโลเมตรแล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลือ 17% นะครับจะวิ่งได้อีก 65 กิโลเมตรมาดูที่หน้าจอกลางนะครับตรงเนี้ยตั้งแต่ชาร์จครั้งล่าสุดก็คือก่อนที่ผมจะขับออกจากเชียงใหม่นะครับเมื่อเช้านี้จนเราวิ่งกลับมาที่นี่เลยเนี่ยก็จะมีบอกนะครับว่าเราใช้พลังงานไปกับการขับขี่เนี่ย 90.2% แล้วก็ใช้ไปกับแอร์เนี่ย 9.8% ที่ด้านบนนะครับ Regen Benefit 27 กิโลวัตต์/ก็คือตั้งแต่ขับไปจนขับกลับมาถึงเนี่ยเรา Regen ไฟกลับมาได้ 27 กิโลวัตต์/นะครับทำให้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะมันก็ไม่ได้สูงมากนะเพราะว่าเราขับไปทั้งขึ้นเขาขึ้นดอยสมมุติไม่มีการรีเจนกลับระหว่างที่ขับไปและขับกลับเลยเนี่ยมันวิ่งไม่ได้เยอะขนาดนี้แน่ๆอย่างเช่นตอนที่เราขับขึ้นดอยอ่างขางเราก็ใช้พลังงานไปเยอะนะครับทีนี้พอเราขับกลับลงมาก็รีเจนไฟกลับเข้ามาที่ตัวแบตเตอรี่ได้อีกแล้วก็มาดูค่าจากค่าสแกนเนอร์นะตอนนี้นะครับที่แบตเตอรี่เหลืออยู่ถ้าหน้าจอรถมันจะ 17% นะครับบนนี้มันขึ้น 16%แล้วก็ระหว่างที่เราจอดอยู่เฉยๆตอนเนี้ยอุณหภูมิภายนอก25องศาแล้วก็เปิดแอร์ในรถที่24องศานะครับใช้ไฟอยู่ 0.66 กิโลวัตต์อุณหภูมิแบตเตอรี่นะตอนนี้อุณหภูมิที่สูงที่สุดนะครับ30องศาแล้วก็ต่ำสุดอยู่ 28.5 อุณหภูมิภายนอกก็คือตรงนี้นะครับ25องศาอุณหภูมิมอเตอร์ตอนนี้อยู่ที่39องศานะครับกลับมาดูที่ทริปตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูระยะทางรวมโอ้โห 1,000 กิโลเมตรพอดีเป๊ะเลยนะครับขับมาจากกรุงเทพขับไปโดยอ่างขางแล้วก็ขับกลับมาเนี่ยระยะทางทั้งหมด 1,000 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานตอนนี้อยู่ที่ 16.5 กิโลวัตต์/ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับ
เมื่อวานนี้เราก็พาขับขึ้นดอยอ่างขางแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เชงจะขับจากเชียงใหม่ไปลำปางบ้างแต่ก่อนออกเดินทางเนี่ยเดี๋ยวพาดูรอบคันแล้วก็รีวิวภายในกันสักหน่อยนะคะสำหรับ MG4 X Power เนี่ยเขาก็จะมีจุดที่แตกต่างจาก MG4 รุ่นอื่นๆนะคะเรื่องแรกเลยก็คือตัวกริลเนี่ยจะเป็น Adaptive Grill นะคะก็คือสามารถที่จะเปิดปิดอัตโนมัติเพื่อเพิ่มเรื่องของ Aerodynamicดีไซน์การตกแต่งของตัว MG4 X Power เนี่ยจะมีการตกแต่งด้วยสีดำเงานะคะพร้อมกับแถบที่เป็นสีเงินถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยจะไม่มีการตกแต่งแบบนี้นะคะและอีกหนึ่งจุดเด่นที่เห็นมาแต่ไกลเลยนะคะก็คือเจ้าคาลิปเปอร์สีส้มนะคะแล้วก็ล้อแม็กดีไซน์ใหม่นะคะอันนี้เป็นล้ออัลลอยขนาด18นิ้วคือถ้าเป็น MG4 รุ่นอื่นเนี่ยเขาจะให้ล้อมา17นิ้วนะคะแล้วก็ยางที่ให้มาเนี่ยจะเป็น Bridgestone Turanza T005 EV Enlighten ก็คือเป็นยางที่ออกแบบมาเพื่อ EV โดยเฉพาะนะคะอันนี้เนี่ยจะเป็นขนาด 235/45 R18 และสำหรับรถแรงๆแบบนี้นะคะคันนี้นี่ก็ได้รับการปรับจูนเบรกโดย Continental และกันชนท้ายรถนะคะก็เป็นดีไซน์เฉพาะตัวเลยสำหรับ X Powerด้านหลังรถทางด้านซ้ายมือนะคะก็จะมีโลโก้ X Power ด้วยคันนี้จุดชาร์จเนี่ยจะอยู่ที่ด้านหลังรถทางซ้ายมือนะคะสำหรับการตกแต่งภายในเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์เดียวกันกับ MG4 รุ่นอื่นๆนะคะแต่จะมีความแตกต่างเนี่ยเรื่องของตัววัสดุเบาะตรงนี้นะคะที่รองหลังกับรองนั่งเนี่ยอันนี้เนี่ยถ้าเป็น X Power จะเป็นอะคันทาร่านะคะหรือก็คือหนังกลับนั่นเองตัวเบาะเดี๋ยวก็จะเป็นสีดำนะคะมีการเดินเส้นได้เป็นสีส้มนะคะให้ความรู้สึกที่เป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นการตกแต่งที่ประตูเนี่ยก็จะมีส่วนที่ใช้อัลคันทาร่าด้วยนะคะอันนี้ก็สอดรับกับตัวเบาะรองนั่งและที่ให้มาเพิ่มนะคะสำหรับ X Power เนี่ยก็คือตัวมือจับบนหลังคานะคะอันนี้ก็จะให้มาสำหรับผู้โดยสารด้านหน้าแล้วก็ผู้โดยสารด้านหลังแต่สำหรับคนขับนี่ไม่มีนะคะสำหรับความรู้สึกเมื่อได้เข้ามานั่งภายในห้องโดยสารของ MG4 X Power นะคะก็ต้องบอกว่าแม้ว่าคันนี้เนี่ยจะเป็นรถขนาดกระทัดรัดเนี่ยข้างในเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าแออัดหรืออึดอัดนะคะก็ค่อนข้างรู้สึกว่าโปร่งโล่งอันนี้ก็เนื่องมาจากความตั้งใจเรื่องของการออกแบบดีไซน์ตรงส่วนคอนโทรลตรงกลางนี้นะคะที่ให้มีพื้นที่เนี่ยแล้วก็ไม่ได้มีการแบบกั้นเป็นเขตอะไรนะก็เริ่มจากตรงส่วนด้านหน้านะคะอันนี้ก็จะเป็นเกียร์นะคะแล้วก็สามารถที่จะวางชาร์จโทรศัพท์ได้นะคะเป็น wireless charge แล้วก็ทางด้านขวาตรงนี้นะคะก็จะมีเขียนไว้ด้วยว่าเป็น MG Electric นะคะบ่งบอกว่าเป็นรถไฟฟ้าด้านใต้เนี่ยส่วนที่คาฟเข้าไปนะคะตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณจุดชาร์จนะคะที่มี USB-A 1 ช่อง USB-C 1 ช่องแล้วก็12 โวลต์อีก1ช่องตรงนี้ก็แอบเสียดายนิดนึงนะคะรู้สึกว่าน่าจะให้มาเยอะกว่านี้นะจำนวนช่องแล้วก็ความเร็วในการชาร์จส่วนที่เก็บของนี้นะคะก็สามารถที่จะวางแก้วน้ำนะคะไว้ได้อีก2แก้วแล้วก็มีตรงนี้เก็บของซึ่งช่องเก็บของอันนี้นะคะแม้ว่าจะไม่ได้ลึกมากแต่ก็จะเห็นว่าพวกของที่เราใช้พวกแบนๆเช่นมือถือกระเป๋าตังค์อะไรพวกนี้ก็วางอยู่ตรงนี้เนี่ยพอดีเลยนะคะนอกจากนี้เนี่ยถ้าเราวางให้มันสามารถที่จะปิดได้นะคะอันนี้ก็ดูสะอาดตาดีไม่รกรุงรังแต่ไม่แนะนำให้วางของไว้ตรงนี้นะคะเพราะว่าที่กั้น2ฝั่งเนี่ยมันไม่ได้สูงนะคะกรณีเราขับรถแล้วก็เลี้ยวไปเลี้ยวมาอย่างเงี้ยมันอาจจะเหวี่ยงทำให้ของเนี่ยตกลงมาบริเวณที่วางเท้าของคนขับได้นี่ก็จะไม่ปลอดภัยด้านข้างตรงนี้นะคะเขาก็จะมีทำตะข่ายไว้ให้สำหรับใส่ของได้อีกเล็กๆน้อยๆนะคะเช่นพวกการ์ดหรือว่าตอนนี้นะคะก็เขาใส่ที่วัดปริมาณ PM 2.5 อยู่แล้วก็ตรงนี้นะคะพนักวางแขนเปิดมาก็จะเป็นที่วางของอีกขนาดกระทัดรัดนะคะแต่ก็มีความลึกอยู่เมื่อมองมาที่ด้านบนนะคะตรงนี้ก็จะมีช่องสำหรับเก็บแว่นตาแล้วก็ระบบแสงสว่างนะคะด้านหน้าก็คือตัวไฟนั่นเองนะคะก็เป็นปุ่มกดแบบเบสิกเลยนะคะส่วนอันนี้ก็เซตไว้ถ้าเปิดประตูเนี่ยให้ไฟเปิดอัตโนมัติแล้วก็มาดูที่บังแดดตรงนี้เนี่ยก็มีแถบคาดเผื่อที่เราจะแนบอะไรแบบวางพวกบัตรพวกอะไรนะคะที่ใช้ประจำได้
เปิดมานะคะเป็นกระจกตรงนี้เป็นบานสไลด์แล้วก็ไม่มีไฟนะคะแต่ว่าที่ครึ่งหน้าของห้องโดยสารเนี่ยระบบส่องสว่างเนี่ยก็คือจะเป็นเฉพาะไฟตรงนี้เลยนะคะไม่มีไฟให้ที่ตรงนี้นะตอนนี้เนี่ยเชงก็ปรับเบาะแล้วก็พวงมาลัยนะคะให้อยู่ในระดับที่พอดีกับเชงแล้วซึ่งสำหรับคนตัวเล็กนะคะที่มีความสูง150ต้นๆอย่างเงี้ยคันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะปรับให้พอดีได้นะคะโดยที่เบาะเนี่ยจริงๆยังสามารถปรับเลื่อนเข้าไปข้างหน้าได้อีกนิดนึงนะคะแล้วก็จุดที่รู้สึกว่าเสียดายนิดนึงเนี่ยก็คือตัวเบาะไฟฟ้าเนี่ยที่เป็นเบาะรองนั่งเนี่ยเขาจะปรับยกทั้งชิ้นนะคะไม่ได้สามารถปรับบริเวณที่รองก้นกับที่รองใต้เข่าแยกกันนะคะแล้วคันนี้เนี่ยเขาปรับมาให้บริเวณก้นเนี่ยมันจะจมลงไปนิดนึงคือจริงๆถ้าลอยกว่านี้อีกนิดนึงอะค่ะมันจะทำให้เราแบบเห็นระยะที่อยู่ใกล้รถเนี่ยได้ดีกว่านี้นะคะตอนนี้มันก็จะมีมุมอับนิดนึงแต่คิดว่าตอนขับเนี่ยไม่น่าเป็นปัญหานะคะส่วนกระจกข้างซ้ายขวาสามารถปรับให้อยู่ในองศาที่พอดีได้ไม่มีปัญหาค่ะเช่นเดียวกันกับกระจกมองหลังโอเคงั้นเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยนะคะตอนนี้กำลังขับอยู่บริเวณถนนคอนกรีตนะครับช่วงจากเชียงใหม่เนี่ยไปลำพูนซึ่งเวลาที่เราวิ่งบนถนนคอนกรีตเนี่ยมันจะมีรอยต่อแล้วก็เสียงมันจะค่อนข้างดังนะครับเดี๋ยวมาดูค่าความดังของเสียงภายในห้องโดยสารนะครับค่าความดังที่เราวัดเมื่อกี้นะครับเป็นค่าความดังที่วัดขณะที่ความเร็วรถประมาณ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเท่าที่ลองฟังดูเนี่ยเสียงจะขึ้นมาจากบริเวณด้านใต้ของห้องโดยสารมากกว่าด้านข้างนะครับสำหรับด้านข้างเนี่ยถ้าขับที่ความเร็วสูงสัก100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยจะเริ่มได้ยินเสียงลมที่พัดผ่านไปด้านข้างนะครับวัดค่า PM 2.5 ของอากาศด้านนอกนะครับจะอยู่ประมาณ 6-7 แล้วเดี๋ยวเรามาวัดค่า PM 2.5 ภายในรถอีกทีนะครับค่า PM 2.5 ภายในรถนะครับจะอยู่ประมาณ 2-3 ในเมนูการปรับตั้งแอร์ก็จะมีเขียน PM 2.5 ฟิลเตอร์ไว้ที่มุมด้านซ้ายด้วยนะครับเราก็ออกนอกเมืองแล้วนะคะแล้วก็ช่วงทางหลวงที่ถนนเนี่ยมีความขรุขระหรือต่างระดับเนี่ยเชงรู้สึกว่าคันเนี้ยขับผ่านได้เนี่ยโดยที่มีความกระชับนะไม่ตึงตังเลยจะต่างกับตอนที่วิ่งในเมืองที่จะต้องใช้ความเร็วต่ำนะคะอันนั้นเนี่ยเวลาที่ผ่านบริเวณที่รอยต่อของถนนหรือว่าพื้นถนนเนี่ยมันไม่เรียบสม่ำเสมอเนี่ยอันนั้นเนี่ยจะมีความตึงตังมากกว่าพอวิ่งทางไกลที่ใช้ความเร็วเนี่ยอันนี้ถือว่าขับได้สมูทมากตอนนี้เราก็อยู่ที่ดอยขุนตาลกันแล้วนะคะช่วงที่ขับขึ้นเขาลงเขาเนี่ยเชงใช้โหมด normal กับ sport สลับกันอยู่นะคะก็เพราะว่า normal เนี่ยหลักๆเลยเขาก็จะใช้พละกำลังจากมอเตอร์หลังเขาเป็นโหมด sport เนี่ยช่วงขึ้นเขาลงเขาเนี่ยเขาก็จะดึงมอเตอร์หน้ามาใช้ด้วยนะคะอย่างตอนนี้เราอยู่ในโหมดสปอร์ตนะคะแล้วก็กำลังขับทางลาดลงแล้วก็โค้งเล็กน้อยรู้สึกว่ามีความมั่นใจนะคะในการขับลงเขาควบคุมได้ดีพวงมาลัยเนี่ยสามารถที่จะควบคุมได้ดีตามที่เราต้องการเลยเส้นดอยขุนตาลนี่เป็นเส้นที่เชงขับจากเชียงใหม่ไปลำปางเป็นประจำนะคะก็คันนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่รู้สึกว่าขับสนุกแล้วก็รู้สึกปลอดภัยมีความมั่นใจแล้วก็ตอนนี้นะคะที่ขับอยู่เนี่ยเปิด One Pedal Mode อยู่นะคะโดยที่ One Pedal Mode ของคันนี้เนี่ยจะหน่วงมากกว่าตัว Regen Mode นะคะสำหรับคันนี้เนี่ย Regen Mode เนี่ยจะมีทั้งหมด3ระดับก็คือ1 2 3นะคะเมื่อเทียบ Regen ระดับ3ซึ่งก็คือเป็นเลเวลสูงสุดของ Regen แล้วกับ One Pedal เนี่ยตัว One Pedal Mode เนี่ยจะหน่วงมากกว่าการเข้าโค้งคันนี้นี่ถือว่ามั่นใจจริงๆแม้ว่าจะใช้โหมด normal เองนี่ก็ถือว่าเจ๋งเลยนะคะ
สปอร์ตโหมด เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นสปอร์ตโหมดไวขึ้นมาเลยนะ คือรู้สึกได้เลยว่ามีพละกำลังเสริมเข้ามา ตอนลงเขาเนี่ยสัมผัสถึงความต่างได้ไม่เยอะแต่คิดว่าตอนขึ้นเขาเนี่ยที่เมื่อวานก็ขึ้นเขาน่าจะต่างกันเยอะอยู่ใช่ไหม ก็เรียกว่าแทบจะบินขึ้นเขานะ แล้วก็ในการขับลงเขานะคะที่สปอร์ตโหมดพร้อมกับการใช้ one pedal mode เนี่ยเวลาที่ถอยเท้าออกจากคันเร่งนะคะรถจะค่อยๆหน่วงความเร็วลงนะคะจะไม่มีอาการหน้าขมำเชงรู้สึกว่าส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าทั้ง regen mode แล้วก็ one pedal mode ของคันนี้ปรับจูนมาค่อนข้างดีเลยนะคะคืออาการหน้าขมำเนี่ยแทบไม่มีเลย ตอนนี้เราติดไฟแดงอยู่คันหน้านะครับ เดี๋ยวจะให้เชงเนี่ยลองเหยียบคันเร่งในโหมดสปอร์ตนะครับโอ้ย เมื่อกี้มีอาการ ล้อฟรี ล้อฟรีนิดนึงนะคะ ถึงแม้จะขับเคลื่อน4ล้ออยู่นะครับ รถคันนี้เขาไปเทสในแทร็กมาก็เยอะแล้วนะครับ คันที่เราใช้อยู่เนี่ยค่ะ ใช่วิ่งมาประมาณ 7-8 พันกิโลแล้วก่อนที่เราจะเอามา แล้วตอนนี้มัน 8,400 กิโลเมตรแล้วนะครับ สภาพยางมันก็ไม่ได้สมบูรณ์เหมือนตอนแรกๆ ใช่ ก็เลยเกิดอาการล้อฟรีนิดหน่อย ใช่ ซึ่งถ้าในสภาวะปกติที่ล้อตัวยางเนี่ยยังค่อนข้างสมบูรณ์เนี่ยจะไม่เป็นนะคะ คือก็อยากให้ลองดูนะว่าเอ้ยรถแรงๆแบบนี้เวลาเราขับแล้วเราเหยียบคันเร่งเรากังวลหรือเปล่านะ เพราะตอนนี้เราใช้โหมดสปอร์ตที่ใช้2มอเตอร์แล้วคันนี้มันแรงบิดสูงสุด600 นิวตันเมตร ก็เชงรู้สึกว่าขับมาได้100 กิโลแล้วนะคะทั้งช่วงในเมืองแล้วก็ขับขึ้นเขาลงเขาทางตรงเนี่ยคันเร่งของคันนี้เนี่ยเขาคอนฟิกระยะมาได้ดีนะคะก็คือถ้าเราอยากจะขับสบายๆค่อยๆเพิ่มความเร็วเนี่ยเราก็ค่อยๆเหยียบใช้น้ำหนักลงที่คันเร่งนะคะความเร็วมันก็จะค่อยๆขึ้นตามปกติเลยแต่ถ้าจังหวะที่เราต้องการที่จะเร่งแซงหรือแบบทำความเร็วแบบไวๆเลยอันนั้นเราค่อยเหยียบลึกๆอันนั้นเนี่ยมันก็จะรีบดึงพลังจากมอเตอร์มาให้เราสั่งได้เพราะฉะนั้นเนี่ยในการใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยคันนี้ไม่ได้น่าหวาดเสียวนะคะเพราะว่าระยะของคันเร่งเขาเนี่ยค่อนข้างลึกถ้าระยะเขาสั้นเหยียบนิดนึงแล้วไปอันนั้นหวาดเสียวแต่คันนี้ไม่เป็นแบบนั้นหรือว่าถ้าเราไม่ได้อยากจะให้มันแรงขนาดนี้เราก็ขับในโหมดอีโคนะครับใช่จะใช้งานเพียงมอเตอร์ตัวหลังอย่างเดียวแล้วก็ขับใช้งานในเมืองเนี่ยมันก็สามารถขับแบบสมูทได้ต้องบอกว่าคันนี้ก็ครบเครื่องนะคะคือในวันที่เราขับในเมืองอยากขับสบายๆขับช้าหน่อยอะไรเงี้ยไม่ได้ต้องการแบบทำความเร็วก็ตอบโจทย์แล้วก็ในวันที่อยากจะขับสนุกอย่างเงี้ยออกต่างจังหวัดทางตรงแล้วก็ไม่ได้มีรถเยอะเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้นะคะก็ครบเครื่องในราคาล้านกว่าอย่างไรก็ตามนะคะการที่เราขับรถด้วยความเร็วสูงเนี่ยอันเนี้ยก็มีอันตรายเหมือนกันดังนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าสำหรับคนที่จะใช้ความเร็วสูงนะคะก็ควรจะต้องมีการฝึกฝนแล้วก็มีทักษะในการควบคุมรถที่ความเร็วสูงด้วยนะคะสำหรับเรื่องของช่วงล่างนะคะคันนี้เนี่ยช่วงที่ขับข้ามจังหวัดอย่างเช่นตรงนี้นะคะถนนเนี่ยก็จะมีความขรุขระหรือบางทีก็มีรอยต่อสะพานเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเมื่อวิ่งที่ความเร็วประมาณ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเงี้ยถือว่าช่วงล่างเขามีความกระชับดีเลยนะคะเมื่อเทียบกับตอนที่ขับในเมืองเนี่ยที่ใช้ความเร็วต่ำเนี่ยรู้สึกว่าเวลาที่ขับในเมืองเนี่ยมันจะมีความแข็งขึ้นมาพอสมควรแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะคะคันนี้นี่การขับข้ามจังหวัดเนี่ยวิ่งยาวๆแบบนี้เนี่ยถือว่าเหมาะมากนะคะสมูทมาก0 ถึง 100 ใน 3.8 วินะครับผมจะพาแซงซุปเปอร์คาร์น่าจะสักประมาณ10 กว่าคันนะครับด้วยโหมดอีโคนะครับนี่ซ้ายมือดูครับเบนลี่เฟอร์รารี่โอ้โหเฟอร์รารี่ 2-3 คันไปแล้วครับโอ้โหแซงทีเดียวยกฝูงนะครับมีอยู่ข้างหน้าอีกนี่นะครับผมต่อให้ก่อนด้วยปอร์เช่นะครับเราจะแซงด้วยโหมดอีโคไปแล้วนะ โอ้โหแรงจริงครับคันนี้ยังไม่ได้เปิดโหมดสปอร์ตเลยแซงไปเป็น10 คันนะครับ
ดที่ปั๊มนะคะเราเห็นรถขนรถบรรทุกรถสปอร์ตกำลังออกตัวออกจากปั๊มนะโอ้โหแบบโอ้โหรถสวยมากนะใช่ใช่เพียบเลย อันนี้เมื่อกี้เราก็ตามเขามาทันแล้วนะคะแซงไปแล้ว ช่วงนี้นะครับบริเวณที่มันเป็นผ่านภูเขาเนี่ยเราขับข้ามจังหวัดแล้วก็วิวสวยๆขับกับรถที่แบบสมรรถนะดีแล้วก็ช่วงล่างดีนะครับทั้งขับสนุกแล้วก็ได้ชมวิวไปด้วยเลยเวลาเข้าโค้งแบบนี้นี่แบบรถเข้าโค้งได้อย่างสมูทเลยนะแล้วก็ขับคันนี้ก็ต้องคอยระวังนะครับถ้าไม่ได้มองความเร็วนี่โอกาสได้ใบเซอร์นี่ก็สูงเหมือนกันแตะคันเร่งแป๊บเดียวก็120 130นะครับที่ความเร็วสูงนี่รถค่อนข้างนิ่งเลยตอนนี้ผมขับอยู่ในโหมด normal นะครับที่ความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็สังเกตที่กราฟิกตรง energy flow นะครับตอนนี้เราใช้เพียงมอเตอร์ด้านหลัง1ตัวแล้วเดี๋ยวดูเวลาที่ผมเร่งแซงนะครับก็จะกดที่คันเร่งลงไปนะมอเตอร์หน้านี้เข้ามาทำงานทันทีนะครับแล้วก็กำลังรถเราเนี่ยมาเต็มที่เลยทำให้เวลาที่เราเร่งแซงนี้ทำได้ค่อนข้างง่ายนะครับเมื่อกี้กดแป๊บเดียวผมไม่ได้ดูที่ความเร็วนะขึ้นไป140เลยคือเวลาที่เราขับใช้งานธรรมดาเนี่ยเส้นทางต่างจังหวัดถึงแม้จะไม่ได้กดในโหมดสปอร์ตนะครับแต่ว่าเวลาที่เราต้องการพละกำลังมาเต็มเนี่ยก็แค่กดคันเร่งให้สุดลงไปนะครับก็ระหว่างทางขากลับนะคะจากเชียงใหม่เข้ากรุงเทพเนี่ยนี่เป็นอีกหนึ่งปั๊มที่เราแวะประจำนะคะก็คือปั๊มปตท.ตากไม้งามนะคะเพราะว่าตรงบริเวณโซนหน้าห้องน้ำเนี่ยเขาจะมีการ์ดเกษตรตากไม้งามนะคะแล้วก็หนึ่งในทีเด็ดที่แวะซื้อทุกครั้งเลยนะคะก็คือส้มโอนะคะร้านน้องดีมและพี่บีมนะคะร้านน้องดีมแอนด์บีมเป็นร้านของพี่แหม่มนะคะอันนี้เราซื้อทานมาหลายรอบแล้วนะคะคุณภาพประทับใจอร่อยทุกครั้งที่กินนะคะแล้วก็อีกหนึ่งร้านที่เด็ดเลยเนี่ยจะเป็นข้าวตังน้ำแตงโมนะคะอันเนี้ยซื้อไปฝากใครก็ชอบนะคะเก็บไว้เนี่ยก็ไม่หืนนะคะคือบางทีเราซื้อไปหลายซองเงี้ยเราค่อยเพิ่งแกะกินอย่างเงี้ยก็ยังกรอบอร่อยไม่หืนแล้วก็หวานน้อยด้วยยังไงแวะกันได้นะคะร้านส้มโอนะคะร้านนี้เนี่ยตรงหน้าร้านเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับห้องน้ำพอดีนะคะออกจากห้องน้ำมาก็คือเจอเลยนะคะแล้วก็ร้านเนี่ยจะเปิดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ตอนนี้ขับมาถึงที่จังหวัดตากนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 52% ตอนที่แวะชาร์จที่ PT เถินเนี่ยแบตเตอรี่ก็เหลือประมาณ 53% นะครับเราใช้เวลาชาร์จไป16 นาทีจากแบตเตอรี่ 53 ถึง 80% แล้วก็วิ่งมาได้ระยะทาง 95 กิโลเมตรแบตเตอรี่ก็เหลือเท่ากับตอนที่แวะชาร์จครั้งก่อนเลยนะครับทีนี้มาดูที่ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับอยู่ที่ 19.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรก็ใช้ความเร็วค่อนข้างสูงในบางช่วงนะครับทำให้ที่เราชาร์จไปเนี่ยประมาณเกือบ 30% วิ่งได้ระยะทางแค่ประมาณ 95 กิโลเมตรนะครับตอนนี้มาแวะชาร์จที่ PA Vota นะครับอยู่ในปั๊มคาวเทคตรงสลกบาทขับมาจากที่ปั๊ม PT เถิดเนี่ยมาถึงจุดนี้ระยะทาง222 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ผมลองนำคันเนี้ยมาชาร์จกับตู้ PA ที่เป็นรุ่นใหม่นะครับตู้120 กิโลวัตต์ทีนี้สำหรับตู้120 กิโลวัตต์ของ PA Vota เนี่ยที่เป็นตู้สีเงินนะครับสเปคของเขาเนี่ยกระแสไฟที่จ่ายได้สูงสุดจะอยู่ที่200 แอมป์
ทีนี้ถ้าเป็นรถ400โวลต์นะครับถ้ามาชาร์จกับตู้นี้ก็จะไม่เกิน80กิโลวัตต์นะครับข้อมูลจาก Car Scanner นะครับดูที่ตรงเนี้ยกระแสไฟ196แอมป์ก็เกือบจะสุดสเปคของตู้ที่จ่ายได้แล้วนะครับเรากำลังชาร์จอยู่กับตู้ Shell Recharge นะครับตู้เนี้ยสเปค180กิโลวัตต์แล้วก็ชาร์จกับ MG4X Power เนี่ยตอนนี้กำลังไฟอยู่ที่132เกือบ133กิโลวัตต์สำหรับอุณหภูมิแบตเตอรี่ที่สูงสุดตอนนี้อยู่34องศานะครับกำลังไฟสูงสุดที่เราชาร์จกับ Shell Recharge ตอนนี้ขึ้นไปสูงสุดถึง138กิโลวัตต์เลยนะครับเราชาร์จกับตู้ Shell Recharge เนี่ยใช้เวลาชาร์จไปประมาณ 5-6 นาทีแบตจาก 11% ขึ้นมา 31% นะครับเทียบกับเมื่อกี้ที่เราแวะชาร์จ PA Volta ตอนนั้นกำลังไฟแค่ไม่ถึง80กิโลวัตต์เราใช้เวลาชาร์จถึง8นาทีจากแบตเตอรี่ 15-30% ต่างกันเกือบเท่าตัวเลยนะครับซึ่งตอนนี้ระหว่างทางที่เดินทางจากเชียงใหม่เนี่ยกับกรุงเทพเนี่ยจุดชาร์จที่กำลังไฟเกิน150กิโลวัตต์ยังมีน้อยอยู่นะครับทำให้รถที่รับกำลังไฟได้สูงเนี่ยยังไม่ได้ใช้ประสิทธิภาพในการชาร์จเร็วได้เต็มที่นะเราก็ต้องไปชาร์จกับตู้ที่จ่ายไฟได้ไม่เกิน80กิโลวัตต์มันก็ทำให้เราต้องใช้เวลาชาร์จนานขึ้นนะครับในอนาคตเนี่ยถ้ามีตู้ที่กำลังไฟสูงเนี่ยครอบคลุมสำหรับรถที่รับกำลังไฟในการชาร์จได้สูงก็จะทำให้เดินทางระหว่างจังหวัดใช้เวลาชาร์จน้อยลงนะครับระหว่างที่ชาร์จนะครับตัวเลขกำลังไฟที่ขึ้นไปสูงสุดเนี่ยประมาณ137ถึง138กิโลวัตต์แล้วก็ตอนเนี้ยอุณหภูมิแบตเตอรี่มันขึ้นมาที่46องศากำลังไฟลดลงมาเหลือ117กิโลวัตต์นะครับคือผมเคยชาร์จกับตู้ Ultra Vim เนี่ยที่แบตเตอรี่ประมาณ50กว่า%มันยังรับได้มากกว่า120กิโลวัตต์เลยแต่ตอนเนี้ยแบตเตอรี่ 45% นะครับกำลังไฟดรอปลงมาเหลือ115กิโลวัตต์แล้วนี่ขนาดว่าเราชาร์จอยู่ช่วงที่ฝนตกนะครับอุณหภูมิภายนอก26องศาแต่อุณหภูมิแบตเนี่ยขึ้นมาที่46แล้วนะครับที่แบตเตอรี่ 51% นะครับกำลังไฟที่เข้ารถเนี่ยอยู่ที่112กิโลวัตต์อุณหภูมิยังไม่สูงกว่า46องศานะครับสำหรับแบตเตอรี่ที่อุณหภูมิสูงที่สุดเราใช้เวลาชาร์จไปแค่12นาทีนะครับจากแบตเตอรี่ 11% ขึ้นมา 52% แล้วก็เราชาร์จกับตู้ Shell Recharge 180กิโลวัตต์เนี่ยเกือบจะได้กำลังไฟสูงสุดของรถคันนี้ที่140กิโลวัตต์เลยซึ่งตัวเลขที่เห็นที่ขึ้นไปสูงที่สุดนะครับอยู่ประมาณ138กิโลวัตต์แบตเตอรี่ 60% นะครับใช้เวลาชาร์จไป15นาทีกำลังไฟตอนนี้อยู่ที่84กิโลวัตต์แล้วก็อุณหภูมิแบตเตอรี่ที่สูงที่สุดเนี่ยลดลงมาเหลือ 45.5 องศานะครับเมื่อกี้อุณหภูมิที่ขึ้นไปสูงสุดเนี่ยมันอยู่ที่46องศาแล้วก็ไม่ได้สูงไปกว่านี้นะตอนนี้แบตเตอรี่ขึ้นมาที่ 80% แล้วนะครับเราใช้เวลาชาร์จไป27นาทีแล้วก็อุณหภูมิแบตเตอรี่ที่สูงที่สุดตอนนี้ลดลงมาเหลือ42องศานะครับตั้งแต่กำลังไฟเนี่ยลดต่ำกว่า100กิโลวัตต์ลงมาเนี่ยอุณหภูมิแบตเตอรี่จะค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆนะครับกลับมาถึงที่กรุงเทพแล้วนะครับสำหรับระยะทางทั้งหมดที่ขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ดอยอ่างขางแล้วก็กลับมากรุงเทพนะครับ 1,720 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 17.3 กิโลวัตต์hour ต่อ100กิโลเมตรสำหรับ Wireless Charge นะครับคันนี้ก็จ่ายกำลังไฟได้ถึง15วัตต์แต่ทีนี้เท่าที่ผมลองใช้งานดูนะครับถ้าเราวางโทรศัพท์ไม่กลางจริงๆเนี่ยมันจะทำให้กำลังไฟที่จ่ายไปเนี่ยมันช้านะครับเดี๋ยวผมจะลองขยับอันนี้ให้ดูสมมุติว่ามือถือเราเนี่ยมันวางไม่กลางตำแหน่งสังเกตที่ค่าวัตต์นะครับเนี่ยกำลังไฟมันจะลดลงเรื่อยๆเนี่ยสมมติว่าเราขับรถมือถือเรามันขยับมันไม่อยู่ตรงกลางก็จะชาร์จไม่ค่อยแรงนะครับต้องตำแหน่งตรงกลางเป๊ะๆซึ่งสำหรับคันนี้ถ้าเวลาเราขับรถมันต้องขยับไปมาแน่ๆทำให้ชาร์จเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับทดสอบช่อง USB-C นะครับโปรโตคอลที่รองรับเนี่ยมีแค่ DCP อย่างเดียวซึ่งจ่ายไฟได้ที่5โวลต์ 1.5 แอมป์ก็คือไม่เกิน 7.5 วัตต์นะครับถือว่าค่อนข้างช้านะสำหรับ USB-C เนี่ยแล้วก็ช่อง USB-A นะครับลองเช็คดูแล้วก็จะเป็น DCP เหมือนกันเลยจ่ายไฟได้ไม่เกิน5โวลต์ 1.5 แอมป์ถ้าเราอยากจะชาร์จได้เร็วๆนะครับหาซื้อที่เป็นอะแดปเตอร์เนี่ย12โวลต์มาใช้งานแทนนะครับสำหรับค่าคาร์บอนไดออกไซด์ภายในรถคันนี้นะครับถ้าเราจอดรถแล้วก็เปิดแอร์อยู่กับที่คาร์บอนไดออกไซด์มันจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับทีนี้มาดูตรงเมนูที่แอร์นะครับจะมีอยู่ตรงนี้มุมขวาล่าง
อันนี้คืออากาศหมุนเวียนภายในห้องโดยสารนะครับจะไม่รับอากาศภายนอกเข้ามาเลยทำให้เวลาที่เราหายใจออกมาเรื่อยๆเนี่ยค่าคาร์บอนไดออกไซด์มันก็จะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆถ้าเราต้องการอากาศภายนอกเข้ามาก็กด1ทีสัญลักษณ์นี้ก็คือรับอากาศภายนอกเข้ามานะครับเวลาที่เราขับต่างจังหวัดเนี่ยถ้ากดรับอากาศภายนอกเข้ามาจะช่วยให้ลดคาร์บอนไดออกไซด์ภายในห้องโดยสารขับทางไกลเราจะได้ไม่อ่อนเพลียนะครับซึ่งถ้าเป็นในเมืองเนี่ยโหมดนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะพวกกลิ่นควันรถภายนอกจะเข้ามาในห้องโดยสารนะครับแล้วก็ในคันนี้จะมีอีกโหมดหนึ่งก็คือออโต้อันเนี้ยรถจะทำการเลือกให้เราเองนะครับว่าตอนไหนจะเอาอากาศภายนอกเข้ามาตอนไหนจะให้อากาศหมุนเวียนภายในรถซึ่งโดยปกติที่ผมใช้งานดูนะเวลาที่เราขับที่ความเร็วต่ำเขาจะไม่ค่อยเอาอากาศภายนอกเข้ามานะครับส่วนถ้าเราขับความเร็วสูงต่างจังหวัดเนี่ยเขาถึงจะรับอากาศภายนอกเข้ามาแล้วก็คันเนี้ยเขาไม่มีฟิลเตอร์กรองกลิ่นนะครับคือถ้าเราได้กลิ่นข้างนอกเข้ามาแบบค่อนข้างเยอะเนี่ยแสดงว่าตอนนั้นรถกำลังรับอากาศภายนอกเข้ามานะครับหลังจากที่ผมกดให้รับอากาศภายนอกเข้ามาดูที่ค่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับตอนนี้ก็ลดลงมาเหลือ 1,786 สำหรับค่าคาร์บอนไดออกไซด์ที่มันไม่ได้อันตรายมากไม่ทำให้เราอ่อนเพลียมากนะครับก็จริงๆแล้วไม่ควรเกินสัก 2,000 นะครับดูจากขีดตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยตอนนี้เป็นแถบบอกนะครับถ้าอยู่ประมาณสีเขียวก็คือถือว่าโอเคเลยสีเหลืองเนี่ยก็คือค่ากลางๆนะครับอันเนี้ยเริ่มขึ้นมาตรงแดงแล้วในอากาศภายนอกรถเนี่ยปกติแล้วค่าคาร์บอนไดออกไซด์จะอยู่ประมาณ4-500 ppm นะครับ It's been a while since I left. Nobody knows where I went, but I think I found my place. Don't worry, I'm doing just fine out in the islands where the time goes a little more my pace. I've been floating coast to coast, Bahamas to Puerto Rico. It don't matter if I'm lost because I know when I'm with you I'm home. When I'm with you I'm home. Just riding waves cause I know no matter where the tide goes, the sun is on my face.
ตอนนี้เราชาร์จอยู่กับตู้ Elex by eGat นะครับเป็นตู้ตัว150กิโลวัตต์ตอนที่ผมเอาไปเชียงใหม่แล้วไปชาร์จกับตู้ Elex รุ่นเนี้ยก็มีครั้งที่ชาร์จไม่ได้เหมือนกันนะครับซึ่งได้ติดต่อกับทาง Elex เนี่ยก็ได้ทราบว่าตัวรถกับตู้เนี่ยอาจจะมีค่าบางอย่างที่ยังสื่อสารกันไม่ตรงกันนะครับผมก็เลยได้นำตัว MG4X Power เข้าไปที่โรงงานที่ผลิตตู้รุ่นนี้นะครับแล้วก็ลองเก็บหลอกดูว่ามันมีค่าอะไรที่มันอาจจะคุยกันยังไม่ตรงนะครับก็ได้แก้ในส่วนนี้ไปแล้วตัวเลขที่เห็นที่สูงสุดตอนนี้คือ131กิโลวัตต์นะครับค่อยๆเพิ่มขึ้นเป็น132กิโลวัตต์แล้วสำหรับคันเนี้ยที่ผมไปชาร์จและกำลังไฟขึ้นสูงที่สุดเนี่ยก็คือ139กิโลวัตต์ที่ตู้ของ Shell Recharge ตัว180กิโลวัตต์นะครับคิดว่าถ้าชาร์จจากเปอร์เซ็นต์ต่ำๆมาตั้งแต่ 11% ก็น่าจะเห็น139กิโลวัตต์เหมือนกันนะครับ